ฉันชื่อเหยียมซีเป็นนักเขียนผู้หนึ่งชอบการแต่งนิยายรันทดที่สุดเรื่องที่แต่งในวันนี้คือพระเอกถูกบีบบังคับให้แต่งงานไม่ยอมเข้าหอกับถูกนางร้ายวางยาและขืนใจกับไหว้ฟ้าดิ่งก็นิยายรันทดนี่นะย่อมต้องทรมานให้ถึงตายถึงจะมีคนอ่านไงฉันทะลุมิติเข้ามาในนิยายของตนเองกลายเป็นนางร้ายเหียนซีแล้วไอ้นี้ทั้งบูคายลาและชั่วร้ายสุดท้ายตายอนาถามากฉันจะปล่อยให้เป็นไปตามเนื้อเรื่องเดิมไม่ได้เหียนซีเหียนซีเจ้าจงฟังให้ดีต่อให้ปืนหวังและพระองค์การแต่งกับเจ้าก็ไม่มีวันเข้าหอกับเจ้าเด็ดขาดเฮ้เจ้าอยากเข้าหอข้าก็หาได้ยินยอมไหมท่านคิดว่าตนเองเป็นของล้ำค่าอันใดที่ผู้ใดก็อยากจะกระโดดเข้าหาหรือลาก่อนอย่าคิดว่าเจ้าเล่นลูกไม้แซงบ่อยเพื่อจะนับเป็นวางจะหลงกลเมื่อรนอย่าถือว่าตนเองมีรูปโฉมงดงามสักหน่อยแล้วจะหน่งตัวเองเช่นนี้พวกเรามาตั้งกฎ3 ข้อการแต่งงานในวันนี้ถือว่าโมฆะนับจากนี้เป็นต้นไปต่างคนต่างอยู่ทั้งใครทางมันเจ้ากล้าหรือไม่ยอมได้ตกลงตามนี้หวังว่าเจ้าจะไม่กลับคำผู้ใดกลับคำผู้นั้นคือสุนัขสตรีผู้นี้เหตุในวันนี้จึงผิดปกติไปเช่นนี้ฝ่าฝืนเนื้อเรื่องเดิมจะถูกระบบลบทำลายต้องทำภารกิจให้ลุล่วงจึงจะรักษาชีวิตกลับบ้านได้ภารกิจแรกร่วมหอคืนสันกับฉิงชวนให้สำเร็จรู้เรื่องหรือไรต้องเข้าหออีกหรือทุกคนกันแล้วว่าเจ้าก็อยู่ส่วนเจ้าข้าก็อยู่ส่วนข้าหากไม่มีธุระอันใดอย่าได้มารบกวนปืนหวังพวกเราล้วนเป็นสามีภรรยากันแล้วแม่ต้องทำตัวห่างเหินถึงเพียงนี้เล่าเจ้ากลับมาทำไมที่จะกลับคำหรือข้าก็แค่เพิ่งเคยแต่งงานเป็นครั้งแรกเมื่อครูจังหวัดกลัวการออกเรือนไปบ้างจึงปากล่วงเกินไปเพียงเล็กๆน้อยๆท่านอย่าได้ถือสาเลยนะคิดจะกลับคำจริงๆสินะกล่าวอันใดเช่นนั้นเรื่องระหว่างสามีภรรยาจะเรียกว่ากับคำได้ยังไงถือเป็นสีสันเล็กๆน้อยๆต่างหากเล่าห้องหอนี้จัดเตรียมไว้อย่างงดงามยิ่งนอนผู้เดียวมีเสียดายแย่หรือมิสู้ทั้งเช่นนี้ข้าจะยอมฝืนใจอยู่เป็นเพื่อนท่านสักคืนมิจำเป็นเปิ้นหวังอยู่ผู้เดียวก็ดีอยู่แล้วห่างเหินกล่าวเช่นนี้ห่างเหินเกินไปแล้วเป็นสามีภรรยากันจะเกรงใจไปใหญ่ข้าจะนอนเป็นเพื่อนท่านเองเจ้าจะไปหรือไม่ไม่ไปไม่ไปจริงๆหรือเด็ดขาดยังไงก็ไม่ไปการแต่งงานที่ไร้การเข้าหอย่อมถือว่าไม่สมบูรณ์พวกเราก็แค่นอนหลับสักคืนข้ารับรองว่าจะไม่แตะต้องท่านสินชวนปล่อยต้าลงนะก็ควรพอหรือยังในเมื่อท่านไม่เห็นข้าอยู่ในสายตาเช่นนั้นข้าทนอยู่ในจวนอ่องต่อไปก็คงไร้ความหมายดื่มสุราจอกนี้แล้วพวกเราก็แยกย้ายกันไปตามทางข้ารับรองจะไม่มารบกวนท่านอีกเด็ดขาดหากเจ้าคิดจะเล่นลูกไม้วางยาสลบเปิ้นหวานขอเตือนเจ้าว่าอย่าได้เปลืองแรงเปล่าเลยศีลธรรมเสื่อมถามลงทุกวันจริงๆความไว้วางใจระหว่างผู้คนก็ยังไม่มีเหลือในสุรานี้จะมียาสลบได้อย่างไรเล่าหากไม่เชื่อข้าจะดื่มให้ท่านดูท่านดูสิไม่เห็นเป็นอันใดเลยเช่นนั้นเจ้าก็ดื่มจอกนี้ด้วยสิแล้วเปิ่นหวานจะเชื่อเจ้าคนละจอกท่านดื่มเถิดเจ้าดื่มข้าคออ่อนหากดื่มมากไปอาจขาดสติทำเรื่องเลวไหลได้ท่านดื่มเถิดเจ้าดื่มข้าขอบอกท่านไว้ก่อนท่านอย่ามาบีบบังคับข้านะหากบีบคั้นกันเกินไปข้าทำอะไรได้ทุกอย่างจริงๆนะเจ้าดื่มข้าดื่มก็ข้าดื่มคือชิ้นส่วนหุ่นคือ1 ชิ้นรวบรวมครบ3 ชิ้นก็สามารถกลับสู่โลกแห่งความจริงได้
ภารกิจนี้ช่างง่ายหน่อยยิ่งหนักการกลับบ้านคงอยู่อีกไม่ไกลเกินเอื้อม จงจำไว้ เจ้ามีอาชีพเรื่องฝ่าฝืนเนื้อเรื่องตามต้นฉบับมิเช่นนั้นจะยังคงถูกกำจัดทิ้ง วางใจเถิดภารกิจคาหน้าคือเมื่อใด ภายใน3 วันจะปรากฏภารกิจที่2อดทนรอคอยเถิดเหยียนซีซีเจ้าช่างมีมารยายิ่งนะสักวันหนึ่งบนหวังจะต้องอยากขาดจากเจ้า ตามใจเถอะ ท่านองค์ต้องพยายามเข้านะข้าเอาใจช่วยท่าน คิดว่าตนเองเป็นของล้ำค่าหรือไรหากเมื่อคืนมิใช่เพื่อรักษาชีวิต ผู้ใดจะอยากร่วมเตียงกับท่าน เจ้ากล่าวอันใดนะ ผู้ใดเอ่ยปากกัน พิลึกพิลั่นบุรุษผู้นี้คงไม่ได้ สติฟั่นเฟือนไปแล้วกระมัง เสียดายใบหน้าอันหล่อเหล่านี้เสียจริง วังอ่ะ เจ้ายังกล้ากล่าวอีกหรือ พี่ชายเขามีได้เอ่ยอันใดเลยล่ะ เกิดอันใดขึ้น เมื่อคู่นางมีได้ขยับปากจริงๆ หรือว่า สิ่งที่เปิดหวังได้ยิน คือเสียงในใจของสตรีผู้นี้หลินเช่าเฟยมาถึงแล้ว ถวายบังคมท่านอ๋องวางเฟยเพิ่งแต่งเข้ามา หม่อมฉันจึงตั้งใจมาหาพี่หญิง เพื่อยกนางชาและคารวะ เสี่ยวหวันสมกับเป็นกุลสตรีตระกูลผู้ดีรู้จักทำเนียมอย่างแท้จริง เจ้ามีน้ำใจแล้ว รู้จักทำเนียมอันใดกันลินเซี่ยวหวันผู้นี้เพียงคิดวางแผน อาศัยโอกาสตอนยกน้ำชาแซงทำเป็นถูกน้ำชาลวก เพื่อใส่ร้ายป้ายสีข้า เหลียวไหลทั้งเพเสี่ยวหวันไม่ใช่คนเช่นนั้นเสียหน่อย ท่านหวังประหลัดอันใดหรือพีคะ อ๋อมีอันใด ยกน้ำชาเถิด พี่หญิงเชิญดื่มน้ำชาเพคะ เป็นไปได้อย่างไร เป็นจริงดังที่นางกล่าวไว้ หากหวังฟรีซุงไม่พอพระทัยหม่อมฉัน ตัดมาตั้งตุ้งเถิดเพคะเหตุใดจึงจงใจนำน้ำชา มาลาดรถหม่อมฉันเล่า ท่านหวังโทษพระเนตรสิเพคะหวังฟรีเพิ่งตกแต่งเข้ามา ก็วางอำนาจบาดใหญ่ถึงเพียงนี้ ภายภาคหน้าหม่อมฉันจะมีที่ยืนได้อย่างไรเพคะพระองค์ต้องให้ความเป็นธรรมแก่หม่อมฉันนะเพคะ ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องใช้ลูกไม้นี้ฉินชวนคนงูคาลาต้องหลงกลเป็นแน่ ท่านหวังทรงเชื่อใจข้ามาแต่ไหนแต่ไร ครานี้แหละรับรองว่า เจ้าต้องรับผลกรรมอย่างสะสม ท่านหวัง บังอาจ เห็นอยู่ชัดๆว่า เป็นเจ้าเองที่จงใจทำน้ำชาหกยังกล้าใส่หลายป้ายสีต่อหน้าข้าอีกช่างขวัญกล้าเทียมฝานะ หม่อมฉันผิดไปแล้ว ขอท่านหวังทรงระงับโทสะด้วยเพคะ เจตนาใส่ความกำเลือบเสือบสาร นับแต่วันนี้เป็นต้นไป สั่งลงโทษลดเบี้ยหวัดเจ้ากึ่งหมึง และคัดโลกตำนาสอนหญิง100 จุก ฮะเพคะ เกิดอันใดขึ้น เหตุใดฉินชวนนี้จึงฉลาดลักแหลมขึ้นมากระทันหัน คุณหนูเจ้าคะทงศึกผืนนี้ท่านวางทรงห่วงแหนประดุจของล้ำค่ามาตลอด จะทำลายทิ้งจริงๆหรือเจ้าคะ ย่อมต้องเป็นเช่นนั้นข้าก่อนเล่นงานเหยียนซีซีไม่สำเร็จ มาครานี้ข้าอยากจะรู้นักว่านางจะรวมดีเช่นนั้นอยู่อีกหรือไม่ โทษฐานที่เจ้าขัดขวางแผนการของข้าโทษฐานที่เจ้าขัดขวางแผนการของข้า เหยียนซีซีข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะอยู่ในจวนหวังต่อไปได้อย่างไร วางเฟยท่านองค์รับสั่งให้ไปที่ห้องหนังสือเพคะ ห้องหนังสือหรือดูเหมือนว่าจะถึงฉากใส่หลายเรื่องทงลบแล้วสินะ ช่างเป็นแผนการที่ตื้นเขินนะ แต่ข้าจะฝ่าฝืนเนื้อเรื่องเดิมไม่ได้ทำได้เพียงตามน้ำไปเท่านั้น นี่ไม่ใช่ธงรบที่ท่านองค์ใช้สู้ศึกในสนามรบหรอกหรือบนนั้นล้วนอาบย้อมไปด้วยโลหิตของเหล่าขุนพลผู้กล้าท่านองค์ทรงห่วงแหนยิ่งนะไม่เคยยอมให้ผู้ใดแตะต้องพี่หญิงต่อให้ท่านจะไม่พอใจท่านองค์เพียงใดก็กำลังดูแล้วมันเป็นที่ระบายอารมณ์นะเพคะท่านองค์หวังเฟยเพิ่งแต่งเข้ามาอาจยังไม่ทราบว่าทางรบสำคัญต่อท่านเพียงใดหม่อมฉันขอให้ท่านทรงลงอาญาแต่สถานเปาทึกเพคะ แฝงแซงแกล้งหอมเห็นอยู่ชัดๆว่าเจ้าเป็นคนเหยียบธงลบลอยเท้าบนผืนธงมองประเดียวก็รู้ว่าฝีมือผู้ใดน่าเสียดายที่คนงูเขาอย่างสิงชวน จะต้องหลงกลเป็นแน่
รอยเท้าบนธงลบมีดินแดงติดอยู่ แต่ในตำหนักของหวังเฟ้ยล้วนเป็นพื้นดินดำย่อมไม่มีทางเปื้อนโคลนแดงได้ ที่เดียวในส่วนที่มีพื้นดินแดงก็คือส่วนทิศใต้ของเจ้า หม่อมฉันถูกปักปั๊มนะเพคะท่านองค์ไม่แน่ว่าหวังเฟยอาจต้องการใส่ร้ายหม่อมฉันจึงจงใจไปที่สวนทิศใต้เพื่อเหยียบโคลนแดง ใส่ลายเจ้าหรือบนธงหลบมิได้มีเพียงโคลนแดงแต่ยังมีรอยเท้านำรองเท้าของพวกเจ้าทั้งสองมาวางเทียบกันดูตกลงว่าเป็นผู้ใดย่อมกระจ่างแจ้งแก่ใจ ท่านองค์โปรดไว้ชีวิตด้วยหม่อมฉันรู้ความผิดแล้วเพคะ ดีนักนะหนินเสี่ยวหวานไม่เพียงทำลายธงลบยังบังอาจใส่ร้ายหวังเฟยซ้ำแล้วซ้ำเล่าใครก็ได้พะยะค่ะลากตัวนางออกไปโบยด้วยไม้พลองทหาร20 ไม้ท่านอ๋องลงทันให้หนัก โปรดไว้ชีวิตด้วยเพคะท่านองค์ ไป ปากจริงเหตุใดเจ้าจึงไม่หลงกลของหลินเซี่ยหวานเล่า เปิ้นวางสายตาดูดขบเพลิงลูกไม้พันนี้จะตบตาเปิ้นวางได้อย่างไร ไม่ถูกสิเนื้อเรื่องไม่ได้เป็นเช่นนี้นี่นา เจ้าว่ากันไงนะ ไม่มีอะไรแปลกนะเหตุใดจู่ๆฉินชวนถึงได้ฉลาดขึ้นมาเช่นนี้แปลกประหลาดยิ่งอ่ะเพราะว่าต่อให้เจ้าฉลาดเพียงใดก็ไม่มีทางรู้ว่าหลินเสี่ยวหวานแท้จริงแล้วคือไส้ศึกขององค์ชายรองพรุ่งนี้น่าจะนำเรื่องพยานคดีช้อนสุดบางหลวงที่เจ้าสืบอยู่ว่าซ่อนตัวที่ใดไปทูองค์ชายรอง จากนั้นองค์ชายรองก็จะส่งนักฆ่ามารอบสังหารพยานของเจ้าต้องไปเฝ้าอยู่มาบานแน่ อะไรนะสาวเทียพยานในคดีทุจริตแต่การให้ที่พักพิงเรียบร้อยหรือไม่ท่านรองโปรดวางพระทัย ยามนี้พยานถูกจัดให้อยู่ในเรือนพักปาอากาศชั้นเมืองหลวงมิชิดยิ่งนักย่อมไม่มีผู้ใดพบร่องรอยเป็นแน่ค่ะนะคะ คืนนี้อาจมีนักฆ่ารอบสังหารเจ้าจงจัดเตรียมกำลังคนรีบไปคุมกันที่ชานเมืองโดยเร็ว หาขยะค่ะ ใครก็ได้ จับตัวมันไว้นำตัวออกไป สถานการณ์เป็นเช่นไรบ้าง พยานปลอดภัยไร้รอยขีดข่วนพระยะค่ะข้าน้อยได้ไต่สวนมือสังหารและวางไฟร้องดินแล้วรู้เป็นคนขององค์ชายรองจริงๆพะยะค่ะ นางคาดการณ์ได้ถูกต้องอีกแล้วหรือนี่ ท่านอ๋องข้าน้อยสงสัยยิ่งนะพระองค์ทรงทราบได้อย่างไร เรื่องมือสังหารและวางไฟร้องดินพะยะค่ะ หากเกินวางกล่าวว่าเรื่องทั้งหมดนี้ล้วนได้ยินมาจากเสียงในใจของหวังเฟยเจ้าจะเชื่อหรือไม่ ได้ยินเสียงในใจหรือพะยะค่ะวิชาอ่านใจเช่นนี้มิใช่กลลวงหลอกเด็กของพวกนักพลตกรรมลอหรอกหรือ เดิมทีเปิ้นหวานก็มีเชื่อแต่ความจริงประจักษ์อยู่ตรงหน้าทำให้ฉันต้องเชื่อ ช่างเหลือเชื่อจริงๆพะยะค่ะก็ว่าวางเฟยทรงทราบได้อย่างไรเรื่องเชื่อเฟยหลินและมือสังหาร เปิ้นหวางก็มีรู้เช่นกันสัจจะอยู่ฟ้อหนีกลับทำให้ผู้คนสุดจะคาดเดาได้แล้ว ท่านอ๋อง ในเมื่อพระองค์ทรงได้ยินเสียงในใจของวางเฟยมิสู้ลองไปสืบฟังดูอีกสักค่ะ สตรีผู้นั้นยามหมีอยู่ที่ใด กวางเฟยกลับไปเยี่ยมบ้านเดิมพะยะค่ะ เว่เรื่องนี้จำต้องสืบให้กระจ่าง โอ้ลูกแม่เจ้าเพิ่งแต่งออกไปได้ไม่กี่วันเหตุใดจึงกลับมาเล่า หรือว่าผิดใจกับท่านอ๋องเข้าเสียแล้วพวกเจ้าเป็นสามีภรรยาเข้าใหม่ปามัน ต้องหมั่นสานสัมพันธ์กันให้มากสิ พวกท่านไม่เข้าใจหรอกฉินชวนนี่ก็คือตัวสวยดีๆนี่เองแค่อยู่ห่างเขาไว้เป็นดีที่สุด ตายจริง เด็กโง่คนนี้คำพูดเช่นนี้จะพูดส่งเดชไม่ได้นะหากท่านออกมาได้ยินเข้าจะทำเช่นไรเล่า ลุยวางเสด็จข้าเราว่าท่านอ๋อง ล้วนเป็นคนครอบครัวเดียวกันไว้ต้องมาพิธี ฉินชวนเจ้ามาทำไม หวังเฟยกลับมาเยี่ยมบ้านเดิมเปิ้นวางในฐานะบุตรเคยสกุลเหยียนซึ่งมาเยี่ยมเยียนท่านพ่อตาท่านแม่ใหญ่ด้วยเช่นนี้ไม่ใช่สมเหตุสมผลหรอกหรือ สมเหตุสมผลสมเหตุสมผลใช่ช่างสมเหตุสมผลยิ่งนัก ซีเพิ่งจะก่อนมาถึง ท่านองค์ก็ตัดใจหางไม่ลงถึงกับตามมาเลยเชียวความรักของสามีภรรยาคู่นี้ ช่างรักใคร่กลมเกลียวกันยิ่งนัก ใช่แล้ว จริงสิท่านอ๋องคืนนี้ก็พำนักอยู่ที่จวนเถิดพวกเรา2 คนจะไปเตรียมของวางให้พวกท่านเอ๊ะไม่ต้องพวกท่านคุยกันเถิด ไปท่านมาเดินวนรอบตัวค่ะ เช่นนี้ทำไมกัน เจ้าขบน้าเปิ้นหวังในใจมิได้ เ
คิดสิ่งใดบ้างเลยหรือ มีสิข้าคิดอยากให้ท่านอยู่ห่างข้าสักหน่อย เจ้าคิดแล้วหรือ เจ้าคิดเช่นนั้นจริงๆหรือ หาท่านคงไม่ได้ ป่วยหนักประการใดกระมัง เจ้าเพียงฝากบอกว่าเปิ่นหวางป่วย หรือในใจก็คิดเช่นนั้นจริงๆ ข้าว่าเจ้าป่วยหนักจริงๆแล้วล่ะ เหตุใดจึงไม่ได้ยินแล้วเล่า ท่านอ๋อง ท่านแน่ใจหรือว่าไม่ได้ยินเสียงในใจของวางเฟยแล้วจริง เมื่อครู่เปิ่นหวางนั่งประจันหน้ากับนางตั้งนาน ก็ไม่ได้ยินสิ่งใดเลยพลังวิเศษนี้ย่ามาก็ตั้งตัวไม่ทันยามไปก็ไล่ลางบอกเหตุ ๆท่านลองตึกตองดูให้ดีค่ะก่อนที่จะได้ยินเสียงในใจท่านกับวางเฟยได้เกิดเรื่องอันใดที่แปลกประหลาดหรือไม่ ยามนั้นเพื่อจะให้เปิ่นหวางดื่มยาสลบนางได้ฝืนจูงผิดเป็นหวางในห้วงเวลานั้นดูเหมือนจะเกิดนิมิตประหลาดขึ้นจริงเซียนหลัน มิฉะนั้นท่านลองจุมพิษวางเฟยอีกสักคราเลี้ยวไหล เปิ่นหวางยอมผีรูปโฉมเล่าได้อย่างไรเล่าเข้าไปแล้ว ข้าบอกแล้วยังไงเล่า สามีภรรยาทะเลาะกันหัวเตียง คืนดีกันปลายเตียง มีเรื่องขัดเคืองอันใด นอนหลับสักตื่นก็หายแล้ว โหเอ้ย ด้วยนิสัยของ ECC หากนางเกิดไล่ท่านหวางออกมา จะทำเช่นไรเล่า ที่หูหยินกล่าวมามีเหตุผลพวกเราต้องช่วยพวกเขาสักหน่อย ไปเพื่อความจริงไปข้าอยากกลับบ้านผู้ใดกันผู้ใดอยู่ตรงนั้นหันกลับมาผู้ใดอยู่ตรงนั้นหันมาชิงชวนดึกดื่นคนคืนเจ้าไม่หลับไม่นอนล็อกเข้ามาในห้องข้าทำไม ถ้าข้าบอกว่าข้าเพียงแต่ละมือเจ้าจะเชื่อหรือไม่ ข้าเชื่อก็บ้าแล้วข้าว่าเจ้าน่ะคิดไม่ดีไม่ร้ายต่างหากออกไป ข้าย่า ดีล่ะประตูก็ลงก่อนแล้วข้าว่าเจ้าคงอยากจับเต่าในไหสินะ ไม่ใช่เจ้าฟังเปิ่นหวางอธิบายก่อนเมื่อคู่ขา เปิดประตูสิมีเจอเด็กบุปผาเร็วเข้าช่วยด้วยมีเจอเด็กบุปผาช่วยด้วยเปิดประตู ท่านอ๋อง เมื่อคืนเสียงดังกระดึกอีกใต้จึงวุ่นวายปานนั้น ไม่ใช่เพราะแผนการไม่ได้เรื่องของเจ้าดื้อไหลเปิ่นหวางเพียงแค่คิดจะเสียสละตนเพื่อสืบหาความจริงยังไม่ทันพ้นประตูก็ถูกคนหลงกลอนฝังไว้เสียแล้ว เช่นนั้นท่านได้จุมพิษประชายาหรือไม่ขอรับ จุมพิษแล้ว เช่นนั้นได้ยินเสียงในใจหวังเฟยหรือไม่ขอรับ สถานการณ์ชิ้นนั้นเปิ่นหวางจะมีกะจิตกะใจไปฟังสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร แม่นี่มันอันธพาลเจ้าเด็กบุปผาตัวยงมิใช่หรือ ไม่วางเฟยเจ้าฟังเปิ่นหวางอธิบายก่อนเปิ่นหวางขอเอาชีวิตเป็นประกันเรื่องเมื่อคืนเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริง เข้าใจผิด
ใช่เข้าใจผิดชินชวนข้าย่อมรู้ดีกว่าผู้ใดว่าเขาไม่มีทางทำเรื่องเช่นนี้แน่อาจเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆมองอันใดจำเอาไว้อย่าให้มีเข้าหน้าอีก เจ้าเทีย ขอรับ ปืนวางดูเหมือนจะได้ยินอีกแล้ว ท่านทำลับๆรอๆมองข้าทำไม ใครแอบมองเจ้าปืนวางก็แค่ชื่นชมจิวทัศน์ด้านนอกต่างหากเจ้าเทียพยานในคดีทุจริตจัดการให้พักพิงเรียบร้อยหรือยัง ท่านหวังโปรดวางพักให้เมื่อสังหารถูกจับกุมละพะยะค่ะพยานปลอดภัยทุกประการ อะไรนะยังไม่ตาย อะไรยังไม่ตาย ไม่มีใครข้าแค่พึมพำกับตัวเองไม่ถูกสิเนื้อเรื่องบอกไว้ชัดๆว่าพยานถูกมือสังหารฆ่าตายแล้วหยวนเจ้าวิเฉียง เจ้าว่าอะไรนะไม่มีอะไรเปิดหวังก็พึมพำกับตัวเองเช่นกันหยวนเจ้าวิเฉียงจะเป็นใครกันแน่ในตัวสตรีผู้นี้มีความลับซ่อนอยู่จริงๆปืนหวังจะต้องฟังเสียงในใจนางให้มากเพื่อสืบให้กระจ่างท่านมาทำไมวันนี้แสงวัสันต์งดงามยิ่งปืนหวังเลยมาชมบุกผาเหตุใดจึงเป็นท่านอีกแล้ววันนี้อากาศไม่ดีปืนวางก็อยากออกมายืดเส้นยืดสายเสียหน่อยจิวรีบดูสิไม่ใช่สิเหตุใดจึงมีท่านอยู่ทุกคนทุกแห่งยังมีงานต้องกิจไม่เลิกอ่ะว่าทั้งจวนวางล้วนเป็นของปืนวางจะมาให้อาหารปลามีปัญหาอันใดหรือไม่ได้เช่นนั้นท่านก็ค่อยๆให้ไปเถิดซิวไปกันเถอะเจ้าคุณหนูเจ้าคะเหตุใดบ่าวจึงรู้สึกว่าท่านหวังจงใจเข้าใกล้คุณหนูฉีดมากไปแล้วเขาแทบจะโลไม่ไหวที่จะไล่ขาออกจากจวนหวังนะสิทว่าเหตุใดระบบจึงยังไม่มอบภารกิจใหม่เสียทีหากสำเร็จ3ภารกิจข้าก็จะได้กลับบ้านแล้วภารกิจที่2ต้องดัดขาดความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับหินชวนภายใน7 วันภารกิจสำเร็จรางวัลคือชิ้นส่วนกลับบ้าน1 ชิ้นภารกิจล้มเหลวลงทันด้วยไฟฟ้า1 นาทีตัดขาดความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาก็สุดยิ่งนะนี่มันคำถามเสียคะแนนชัดท่านหวังได้เรื่องหรือไม่สตรีผู้นี้ความคิดในหัวช่างพิลึกพิลั่นมีมาไม่ขาดสายถ้อยคำเหล่านี้แท้จริงแล้วหมายความว่าเยี่ยงไรอีกครั้งดามีเปิ้นหวังได้ยินจากเสียงในใจของนางอยู่หลายคาหยวนเจ้าวิฉิงนามนี้ฟังดูแล้วย่อมมีใช่คนดีเป็นแน่คนผู้นี้ไม่รู้ว่าเป็นยอดคนจากที่ใดเพื่อความสำคัญระหว่างเขากับเย็นซีย่อมมีธรรมดาเป็นแน่เจ้าจงส่งคนไปเพิ่มและเร่งตามหาร่องรอยของเขาให้พบพะยะค่ะว่างเฟยเสด็จเร็วเข้าหวังเฟยมีธุระอันใดมีเรื่องใหญ่เลยนะคะหม่อมฉันมาเพื่อขอหย่ากับท่านหวังเพคะอันใดนะอย่าล้างท่านหวังผู้ทรงศักดิ์มีฐานะสูงส่งเพียบพร้อมทั้งลูกโฉมและสติปัญญาแต่หม่อมฉัน1 ไร้ซึ่งทั่วส่ง2 ไร้ซึ่งลูกโฉมเรื่องความรู้ความสามารถยิ่งไม่รู้หนังสือแม้แต่ตัวเดียวการเป็นหวังไฟนี้นับว่าเอื้อมสูงเกินไปจริงๆหม่อมฉันคิดทบทวนดูแล้วมิอาจทนเป็นตัวถ่วงท่านหวังได้จึงตัดสินใจยอมถอยเพื่อคืนท่านหวังให้กลับไปเป็นชายสุดอีกค่ะหนังสืออย่าล้างนั้นหม่อมฉันเขียนเตรียมไว้ให้แล้วเพียงแค่ลงนามก็พอเพคะแต่เนื้อเรื่องเดิมสินชวนก็ไม่ได้ชอบข้าอยู่แล้วคราวนี้ข้าเป็นฝ่ายขอหย่าเองเขาต้องรีบตกลงในทันทีเป็นแน่ภารกิจนี้ช่างง่ายเลยนะภารกิจสตรีผู้นี้คงจะรับคำสั่งจากหยวนเจ้าวิฉิงผู้นั้นอีกเป็นแน่แม้จะไม่รู้ว่าพวกเขามีแผนการร้ายอันใด
แต่ในเมื่อพวกเขาคิดจะทำเปิ้นวางก็ย่อมมิอาจปล่อยให้พวกเขาสมดังใจได้หวังเฟ้ยเก่าเช่นนี้ผิดถนัดแล้วระหว่างสามีภรรยายายต้องแบ่งแยกสูงต่ำเพียงแค่ต้องใจกันก็พอยิ่งไปกว่านั้นในใจของปื่นหวางกวางเฟ้ยมีจิตใจบริสุทธิ์เฉลียวฉลาดหลักแหลมปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างใส่ใจเช่นนี้จะไม่นับว่าเป็นคู่สร้างคู่สมได้อย่างไรเรื่องการหย่าร้างอย่าได้เอ่ยถึงอีกปื่นหวางยังตั้งใจจะอยู่เคียงคู่กับหวังเฟยตราบจนแก่เท่าไปด้วยกันฮะท่านหวังก่อนหน้านี้ท่านไม่ใช่ราลุนาจะปลดหวังเฟยหรอกหรือพะยะค่ะนางเป็นฝ่ายเสนอขอหย่าเองเหตุใดท่านจึงไม่ตกลงเล่าเมื่อครูเปิ้นหวังได้ยินเสียงในใจนางสตรีผู้นี้เป็นฝ่ายเสนอขอหย่าร้างย่อมเป็นเพราะรับคำสั่งจากหยวนเจวิฉิงเรื่องผิดปกติย่อมมีเลนในนางและหยวนเจวิฉิงคิดการสิ่งใดไว้เปิ้นหวังยิ่งต้องทำสวนทางจะไม่มีวันยอมให้พวกมันสมหวังเด็ดขาดที่แท้ก็เป็นเช่นนี้อีกแล้วในตัวนางยังคงมีความลับอีกมากมายเปิ้นหวังรั้งนางไว้ในทวนยังคงสามารถแอบฟังเสียงในใจของนางได้นายและหยวนเจวิฉิงที่อยู่เบื้องหลังนางเปิ้นหวังจะต้องสืบให้รู้ดำรู้แดงท่านหวังปาดเปลื้องยิ่งนะไม่มีเหตุผลเลยนี่นะชิงชวนนี้เห็นอยู่ชัดๆว่าไม่ได้ชอบข้าเหตุใดข้าเป็นฝ่ายเสนอขอหย่าเขากลับไม่ยอมตกลงเล่าหรือว่าเขากังวลเรื่องความไม่ถูกต้องตามธรรมเนียมทำให้ยากจะอธิบายต่อผู้คนภายนอกคิดออกแล้วคุณหนูนี่ท่านกำลังทำสิ่งใดเจ้าคะสตรีในยุคโบราณที่แต่งงานออกเรือนไปหากละเมิดกฎ7ประการข้อใดข้อหนึ่งก็จะถูกปลดนี่คือมรดกที่บรรพบุรุษทิ้งไว้อันล้ำค่าแต่แสนงงง่ายเชียวนะถ้าจะได้กลับบ้านหรือไม่ก็ต้องพึ่งพาสิ่งนี้แหละอดภรรยากลับบ้านยุทธการหย่าร้างเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการการแต่งหน้าของวางเฟยลองช่างงดงามยิ่งนักเล่ากับนางฟ้าจำเริญลงมาเลยเพคะหม่อมฉันเห็นว่าในจวนหวานแห่งนี้ท่านหวังทรงโปรดปรานพระองค์ที่สุดแม้แต่หวังเฟยที่เพิ่งแต่งเข้ามาใหม่ก็มีอาจเทียบเทียมพระองค์ได้เพคะแน่นอนอยู่แล้วหากข้าได้ข่มหน้านางเมื่อใดข้าจะสั่งสอนนางให้หลับจำเสียหน่อยแหมนี่ไม่ใช่ยันซีซีหรอกหรือตายจริงได้ยินมาว่าในคืนเข้าหอของเจ้าปรนนิบัติท่านหวังไม่สำเร็จจึงถูกท่านหวังสั่งคนโยนออกมาช่างน่าอับอายใครน่าเสียจริงข่าวชิงเฉิงใช่หรือไม่ข้าขอประกาศไปตรงนี้ข้าคือหวังเฟยเอกตัวจริงชินชวนคือสวามีของข้าหมัดใหญ่เท่าโม่ดินหมีวันหน้าหากผู้ใดกล้ายั่วยวนสวามีของข้าจะสักให้น่วงนางเซเหยียนอย่าคิดว่าเจ้าเป็นหวังเฟยแล้วจะวิเศษวิโสข้าจะบอกเจ้าให้สิ่งที่ท่านหวังทรงเปรียบชังที่สุดคือการแข่งแย่งชิงดีในเรือนหลังหากข้าทูลท่านหวังกำลังจะถูกปุดเอาล่ะเจ้าข่มขู่ข้าหรือใช่ข่มขู่แล้วอย่างไรทำไมกลัวหรือวิตายรองเท้าของข้าดูเหมือนจะเปื้อนเสียแล้วหากเจ้าคุกเข่าลงเช็ดให้ข้าจนสะอาดหากข้าอารมณ์ดีก็อาจจะปล่อยเจ้าไปสักครั้งบอกฉันเองเจ้าค่ะเช่าเฟยปูดระงับโทสะใส่หัวไปเจ้าเป็นตัวอันใดถึงคู่ควรมาเช็ดรองเท้าให้ค่ะเจ้าเป็นอันใดหรือไม่เป็นไรเจ้าค่ะแหมหวังเฟยบ่าวชั้นต่ำของท่านช่างใกล้กฎระเบียบข้าช่วยสั่งสอนแทนท่านคงมีถือสาหรอกนะย่อมมีถือสาแต่ว่าข้าหวังว่าหลังจากนี้เจ้าก็คงมีถือสาเช่นกันท่านหวังท่านต้องให้ความเป็นธรรมแก่หม่อมฉันนะเพคะหวังเฟยลั่นวาจาว่าท่านหวังเป็นของพระนางเพียงผู้เดียวต้องการผูกขาดความโปรดปรานหม่อมฉันไม่ยอมรับจึงโต้เถียงไป 2-3 คำผลสุดท้ายก็ถูกทุบตีจนเป็นเช่นนี้เพคะท่านหวังตกลงมันเรื่องอันใดกันข้าก็แค่หึงหวงท่านหวังต้องเป็นของข้าเพียงผู้เดียวผู้ใดกล้าแย่งชิงความโปรดปรานข้าจะตบตีไม่ละเว้นท่านหวังข้าอุตส่าห์ปูทางให้ถึงเพียงนี้แล้วความผิดฐานหึงหวงในกฎ7ประการดิ้นไม่หลุดแน่รีบอย่าขาดจากข้าเสียทีที่แท้เหยินซีซีจงใจฝ่าฝืนกฎ7ประการจุดประสงค์ก็เพื่อบีบคั้นข้าอยากภรรยาปืนวางไม่มีทางหลงกลหรอกชายารักหึงหวงแสดงว่ารักปืนวางอย่างสุดซึ้งปืนวางรู้สึกยินดียิ่งนักเช่นนั้นขอตกรางวัลทองคำ100 ตำลึงเพื่อแสดงน้ำใจท่านหวังไม่ได้นะเพคะ
างก็ทำผิดฝ่าฝืนกฎ10ประการฐานหึงหวงนะเพคะตามกฎหมายท่านควรหย่าภรรยาควรหย่าภรรยานะเพคะ หลงหญิงพูดได้ดีก็พูดอีกเยอะๆเลย ค่ะนี่ค่ะไร้กฎเกณฑ์ย่อมไร้ระเบียบท่านหวังหากท่านแยกแยะรางวัลและบทลงโทษนี้ได้ใครหน้าผู้คนย่อมไม่ยอมรับเรือนหลังย่อมไม่สงบสุขใช่ผู้คนย่อมไม่ยอมรับเรือนหลังย่อมไม่สงบสุข เอาล่ะเปิ้นหวังตัดสินใจแล้วไม่ต้องพูดมาแยกย้ายกันไปเถิด ท่านหวังโปรดไตร่ตรองด้วยเพคะ เจ้าช่วยด่าข้าให้แรงกว่านี้สักนิดได้หรือไม่ต้องทำให้ท่านหวังอยากข้าให้ได้ เจ้าเสียสติไปแล้วหรือท่านหวังนี่เสวยโอสถผิดขนาดไม่ได้ทั้งที่เมื่อก่อนพระองค์ทรงเคร่งครัดกฎระเบียบและยึดมั่นความยุติธรรมที่สุดเหตุใดคราวนี้จึงเข้าข้างเหยียนซีซีป่านนี้ หรือว่าท่านหวังจะทรงมีใจแค่นางจริง มีใจบ้าบออันใดเหยียนซีซีผู้นั้นมีสิ่งได้ดีกว่าข้า ๆมีใจการ ข้าจะยอมว่าเมืองงอเท้าเช่นนี้มิได้เหยียนซีซีเจ้าจงนอนรับผลกรรมเถิด ชิงชวนสรุปแล้วเขากินยาผิดขนาดได้มาเขาไม่ใช่ผู้ที่เคร่งครัดกฎระเบียบและยึดมั่นความยุติธรรมที่สุดหรอกหรือเหตุใดครานี้จึงเข้าข้างข้านะอย่างนี้แสดงว่าท่านหวังโปรดปรานหวังเฟยนะเพคะมิหวั่นเกรงต่อกฎเกณฑ์ทางโลกโปรดปรานเพียงหญิงในดวงใจช่างหวานซึ้งยิ่งนักหวานซึ้งบ้าบออันใด หลงเพ้อเจ้อไปเรื่อยมีแต่จะทำลายเจ้าสรุปแล้วเหตุใดชิงชวน จึงมิยอมอยากขาดจากข้าเสียทีมีได้กันข้าจะยอมหลงไม่หลงเท่าเช่นนี้ไม่ได้ต้องก่อเรื่องให้ใหญ่กว่านี้ ยังจะก่อเรื่องอีกหรือเพคะเหยียนซีซีแฮง น้องหญิงคนดีเจ้ามาแล้วหรือในจวนหวานแห่งนี้ผู้ใดก้าวล่วงเกินข้าย่อมไม่มีทางพบจุดจบที่ดีแน่เจ้าเก่งกาจเรื่องต่อยตีนักไม่ใช่หรือวันนี้ข้าจงใจเรียกยอดฝีมือมา2 คนค่ะมีอาจค่ะแขนขาของเจ้าได้ข้าจะย่อมเปลี่ยนไปใช้เส้นของเจ้าเลยช้าก่อนชีวิตเจ้าก็ยากลำบากมากพอแล้วเรื่องเปลี่ยนเส้นนั้นมิจำเป็นหรอกออกมาเถิดเจ้าคิดจะทำอันใดมิได้คิดจะทำอันใดข้าเพียงอยากกลับจวนเจ้าอยากกลับจวนข้าก็ไม่ได้ขัดขวางเจ้านี่ลงมือพวกเจ้าคิดจะทำอันใดพวกเจ้าจะทำอันใดอย่าตีหน้าค่ะหยุดตีนะอย่าตีค่ะหยุดตีเถิดท่านหวังท่านต้องให้ความเป็นธรรมแก่หม่อมฉันนะเพคะเหยียนซีซีส่งคนมาทำร้ายจนหม่อมฉันมีสภาพเช่นนี้เพคะช่างโหดเหี้ยมอำมหิตยิ่งนักรังแกกันเกินไปแล้วเพคะว่างเฟยเจ้ามีสิ่งใดจะอธิบายหรือไม่ไม่มีสิ่งใดต้องอธิบายเพคะหม่อมฉันเป็นคนลงมือเองหม่อมฉันก็แค่ลิษยาทนเห็นผู้อื่นมายั่วยวนสวามีไม่ได้ยังไม่หายหรอกเพคะท่านหวังโทษพระเนตรนางสิเพคะวันนี้ท่านต้องปลดนางแล้วไล่ออกจากจวนนะเพคะในจวนหวังแห่งนี้มีหม่อมฉันต้องไม่มีนางมีนางต้องไม่มีหม่อมฉันใช่ต้องเป็นเช่นนี้แหละคราวนี้สินชวนคงต้องปลดข้าแล้วสินะในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าก็เข้าใจแล้วเย่หญิงจ้องหงใช้อำนาจรังแกผู้อื่นทำผิดซ้ำซากไม่รู้จักหลาบจำจวนหว่างแห่งนี้เกรงว่าจะเสียบเจ้าไว้ไม่ได้แล้วอาหารพะยะค่ะลากตัวห่าวชิงเฉิงออกไปขับไล่ออกจากจวนขอพระทัยท่านหวังโปรดเมตตาด้วยท่านหวังโปรดเมตตาท่านหวังโปรดเมตตาด้วยเถิดท่านหวังเช่นนี้ไม่ถูกต้องกระมังคนที่ทำผิดกฎ10ประการคือหม่อมฉันนะเพคะควรจะปลดหม่อมฉันสิเพคะหวังเฟยจิตใจดีเกินไปแล้วเผ่าชิงเฉิงผู้นี้ตั้งตนเป็นปรปักษ์กับเจ้าหลายขาไม่รู้จักหลาบจำซ้ำยังกับเลิกสืบฝานเปิ้นหวังจะเก็บนางไว้ได้อย่างไรแต่ว่าเจ้าคือวางเฟยเอกของเกวนวางและเป็นยอดดวงใจของเปิ่นวางผู้ใดที่กล้าเป็นปรปักษ์กับเจ้าย่อมเป็นศัตรูของเปิ่นวางคือโธ่นี่เจ้ากินยาผิดขนาดหรือยังไงคุณหนูท่านกำลังทำอันใดอยู่หรือเจ้าค่ะแผนการนี้มิได้ผลเปลี่ยนแผนใหม่มีคำกล่าวว่าหากภรรยาป่วยหนักสร้างความลำบากให้แก่ครอบครัวสามีตามกฎหย่าภรรยา10ประการย่อมสามารถปลดภรรยาได้สิงชวนครานี้ข้าอยากจะรู้นับว่าเจ้าจะยังทนรับไหวหรือไม่ท่านหวัง
หวังเฟยเพื่อที่จะได้แต่งงานกับท่าน นางโยเมกระทั่งทูลขอราชองค์การวันนี้เกือบทำทุกวิถีทางเพื่อเรียกร้องให้ถูกปลดแท้จริงแล้วนางมีจุดประสงค์อันใด 本王ได้ยินจากเสียงในใจของนางว่านางได้รับภารกิจที่หยวนจวีสิงมอบหมายให้แต่จุดประสงค์ที่แน่ชัดคือสิ่งใดนั้นข้าเองก็ขุบคิดมิแตกต่างเช่นกันเขาว่าสิ่งที่ศัตรูป้ารถหนาจะทำพวกเราก็เพียงกระทำในทางตรงกันข้ามย่อมมีเกิดปัญหาอันใดอีกประการหนึ่งอันในส่วนยังมีเชฟเฟอร์หยีดมากมายล้วนเป็นหูเป็นตาที่พวกมันส่งเข้ามาแทรกซึมเพื่อหวังจะอาศัยโอกาสนี้กวาดล้างคนพวกนั้นออกไปเสียเช่นนี้มิใช่สมเหตุสมผลหรอกหรือ ท่านหวังปัดเปลืองยิ่งผายะค่ะ人西是ผู้หนีเปิ้นหวังอยากจะเห็นนะว่าเจ้าอย่างจังหัดลูกไม้อันใดออกมาได้อีกได้ยินมาว่าข่าวชิงเฉิงกับเย็นซีซีแข่งแย่งชิงดีกันจนถูกท่านหวังขับไล่ออกจากสวนไปแล้วเจ้าค่ะไม่รู้ด้วยเหตุอันใดท่านหวังจึงได้ปกป้องสตรีแท้เหยียนผู้นั้นมากจนเกินพอดีเก็บคนเช่นนี้ไว้ในจวนสำหรับข้าแล้วนับเป็นภัยคุกคามใหญ่หลวงต้องรีบคิดหาวิธีกำจัดนางทิ้งเสียนายท่านข่าวดีขอรับเหยียนซีซีปิดโรคร้ายขอรับจริงหรือบ่าวเห็นมากับตาขอรับบนใบหน้าของเหยียนซีซีนั้นมีผื่นแดงขึ้นเต็มไปหมดป่วยเป็นโรคร้ายตามหลักการแล้วย่อมต้องถูกปลดจากการเป็นภรรยาสวรรค์เข้าข้างข้าเสียจริงไปเชิญท่านหวังพวกเราไปชมวิวกันคุณหนูพวกเราใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขไม่ได้หรือเจ้าคะท่านก่อเรื่องวุ่นวายครั้งแล้วครั้งเล่าทำไปเพื่ออะไรกันเจ้าคะเจ้าไม่เข้าใจหรอเจ้าคิดว่านี่คือประวัติดั่งพลอยของข้าหรือแท้จริงแล้วคือหนทางกลับบ้านของข้าต่างหากเป็นอย่างไรบ้างน่ากลัวแทบแย่เลยเจ้าค่ะน่ากลัวสิเดท่านหวังเสด็จชายาลักษณ์เกิดอันใดขึ้นท่านหมอบอกว่าเป็นโรคเรื้อนเจ้าค่ะเกรงว่าคงมิอาจรักษาได้แล้วท่านหวังแม้หม่อมฉันจะป้าลดนาเคียงคู่ท่านตราบจนแก่เฒ่าแต่มิอาจทนเห็นตนเองกลายเป็นภาระของท่านได้หม่อมฉันคงทำได้เพียงเคียงข้างท่านเพียงเท่านี้ขอท่านวางโปรดยาขาดจากหม่อมฉันเถิดท่านหวังกุจิประการหย่าภรรยามีข้อโรคร้ายแรงอยู่ให้หญิงป่วยหนักถึงเพียงนี้ท่านต้องรีบตัดสินพระทัยนะเพคะโรคเรื้อนเป็นโรคติดต่อข้าอุตส่าห์ทุ่มเทการป่วยถึงเพียงนี้คราวนี้มาดูกันว่าฉินชวนจะมีเหตุผลอันใดมาไม่อยากกับข้าอีกชายาลักษณ์มีใจต่อเปิ้นหวังลึกซึ้งถึงเพียงนี้เปิ้นหวังจะทอดทิ้งเจ้าในยามตกทุกข์ได้ยังไงกันโรคเรื้อนท่านก็มีกลัวหรือแค่โรคเรื้อนจะนับเป็นอันใดได้เจ้าเถี่ยไปต้มยาเทียบยานี้หมอหลวงในวังเป็นผู้ปรุงขึ้นประกอบด้วยสมุนไพรล้ำค่าถึง13ชนิดรักษาโรคเรื้อนโดยเฉพาะถ้าว่าข้อเสียก็คืออาจจะขมไปหน่อยมาเถิดเปิดหวังจะป้อนเจ้าเองมาดื่มอีกสักคำท่านหวังไม่ต้องเลยก็มังเพคะหม่อมฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้วไม่ได้เชื่อฝ่าดื่มยาให้หมดอาการถึงจะดีขึ้นวันนี้ต้องดื่มยานี้ให้หมดจุดไม่เหลือสักหยดขอบพระทัยท่านหวังนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวันละ3 เวลาครั้งละ8 ชามเปิดหวังจะคอยคุมด้วยตนเองถ้าโรคของชายาลักษณ์ยังไม่หายดียาต้มหมีก็ห้ามหยุดดื่มเด็ดขาดพี่คะชายาลักษณ์วางใจเถิดวันคืนอันแสนดีของเรายังรออยู่เบื้องหน้าโทษท่านนี่สิเพคะผมฉันหายแล้วแข็งแรงกับพี่กระเป๋าไม่ต้องดื่มนี้แล้วเพคะยังจะอวดเก่งอีกเจ้ารู้ตัวเจ้าสิขื่นแดงเต็มตัวแสดงว่าโรคร้ายยังไม่หายดีไม่เพคะไม่ท่านหวังไม่นะหม่อมฉันเป่าต้องดื่มอีกหม่อมฉันเป่าท่านหวังหม่อมฉันหายแล้วจริงๆหายแล้วจริงๆเพคะอ้าปากหม่อมฉันอ้าปาก
เช่นนี้สิถึงจะถูกท่านวังสนิทท่านหวังพอพระเนตรสิเพคะตอนนี้ผื่นแดงบนตัวหม่อมฉันหายไปแล้วหายดีแล้วจริงๆ แม้ผื่นแดงจะหายไปแต่กับตัวแดงกล่ำไปทางล่าง อ๋อนี่คือผิดกำเริบแทรกซึมเข้าสู่ชีพจรหัวใจแล้ว ฮะ ร่างกายของชายาลักษ์ยิ่งถลุทมลงทุกที เจ้าเทียไปต้มยาอะไรอีกคราวนี้ใช้ยาเพิ่มเป็น5 เท่า 5 อย่างค่ะ ไม่เอานะ คุณหนูยังมีอีกชามเจ้าค่ะ ท่านจะดื่มหรือไม่คืนดื่มอีกคงได้สิ้นใจเป็นแน่ไอ้เซ่ฉินเชิงหูเทียมยิ่งนะเธอว่าเขารุ่งรู้แผนการของข้าตั้งแต่เมื่อใดกันเหยียนซีซีผู้นี้มีดีอันใดกันป่วยเป็นโรคร้ายท่านอ๋องมีเพียงไม่ขับไล่นางออกจากจวนกลับยิ่งปวดป้านางเป็นทวีคูณถึงขั้นป้อนโอสถให้นางด้วยองค์อิงช่างน้อเข็นใจนะนางคนแซ่เหยียนช่างมากด้วยเล่ห์เหลี่ยมมารยาทั้งที่รู้ว่าท่านอ๋องทรงมีพระทัยเมตตาแฟนคำเป็นห่วงใยท่านอ๋องเสนอตัวขอรับหนังสือยาเช่นนี้กับทำให้ท่านอ๋องซาบซึ้งพระทัยนี่คือกลยุทธ์ถอยเพื่อลูกศิษย์นะเพราะเธอยังมีหนทางใดอีกเล่าในเมื่อท่านอ๋องบทบาทเช่นนี้มิสู้ท่านลองดูบ้างเล่าเหยียนซีซีทำได้เหตุใดฝืนปีช้าเช่นข้าจะทำไม่ได้ลองก็ลองสิมาดื่มโอสถเสีย ท่านองค์ข้าผิดไปแล้วหมอเทือนผู้นั้นวินิจฉัยผิดข้าไม่ได้ป่วยจริงมีได้ ต้องดื่มให้หมดข้าป่ารีบดื่มแล้วเข้าข้าไม่ดื่ม ๆไม่ดื่ม ดื่มเสีย ข้าไม่ดื่มท่านองค์มีเรื่องอันใด หม่อมฉันเผือภัยไม่ระวังโชคร้ายล้มป่วยหนักเพคะซ้ำยังหนักหนากว่าของพี่หญิงเสียอีกเพคะหากไม่เชื่อโทษพระเนตรสิเพคะแต่ท่านวางปูดวางพระทัยความรักที่หม่อมฉันมีต่อท่านมิได้น้อยไปกว่าพี่หญิงเลยเพคะหม่อมฉันรู้ตัวดีว่าได้รุ่งละเมิดกฎ7 ประการข้อมีโรคร้ายมีปารัถนาจะเป็นตัวถ่วงท่านวางขอท่านวางโปรดตัดใจมอบหนังสืออยากให้หม่อมฉันเถิดเพคะนี่มันโลกเรียนแบบกันชัดๆหากเจ้าทำสำเร็จข้าไม่กลายเป็นตัวตลกไปหรือ ความตั้งใจของพี่ฉาเปิดหวังซับซึ้งใจยิ่งนักในว่าเป็นเช่นนี้ก็จะตามใจเจ้าเทียเตรียมผู้กันและหมึกปุนวังจะประทานหนังสือหย่าส่งพี่ฉาหกจากจวน5 อย่างค่ะท่านหวังหม่อมฉันผิดไปแล้วหม่อมฉันหลบท่านหม่อมฉันไม่ได้ป่วยเพคะพวกเจ้าป่วยข้านะข้าป่วยจริงๆพาข้าไปด้วยพาข้าไปอีกคนสิพวกเจ้าป่วยข้านะเหนื่อยแล้วต้องวินาศไปซะเถอะทั้งวินาศไปได้หมดเลยคุณหนูเจ้าคะบ่าวเห็นว่าท่านหวังทรงมีใจต่อท่านอย่างแท้จริงนะเจ้าคะท่านแสดงความเป็นป่วยพระองค์ก็ยังมีโทษทิ้งท่านไปไหนท่านควรจะทนุถนอมความรักนี้เอาไว้ให้ดีสิเจ้าคะทนุถนอมบ้าบออะไรข้าจะกลับบ้านกฎ7 ประการนี่ก็ใช้ไม่ได้ผลเลยไม่เพียงไม่ส่งข้าไปยังกำจัดคู่แข่งไปได้อีก2 คนเวลาทำภารกิจเหลือไม่มากแล้วหากยังทำภารกิจไม่สำเร็จอีกข้าต้องถูกฟ้าผ่าตายแน่ๆถูกฟ้าผ่าไม่ได้การต้องงัดไม้ตายออกมาแล้วไม้ตายเข้าห่อเลยอะไรนะเข้าหอหรือเพคะซึ่งคำโบราณกล่าวไว้โอกตันยูมี3 ประการไร้ทายาทถือเป็นเรื่องใหญ่สุดหม่อมฉันกับท่านหวังเข้าพิธีวิวาห์กะไหว้ฟ้าดินแล้วแต่กับยังไม่ได้เข้าหอเสียทีวันหน้าหากไร้บุตรสืบสกุลตามกฎ10 ประการย่อมต้องถูกบุตรจากกันเป็นภรรยาเพื่อที่หม่อมฉันจะได้อยู่เคียงคู่กับท่านหวังตลอดไปขอท่านหวังโปรดเมตตาเข้าหอกันเดี๋ยวนี้เลยเถิดเพคะในนิยายของข้าชินชวนเป็นคนรักนวลสงวนตัวและไม่คล้องแวะสตรีไม่ว่าเขาจะมีเหตุผลอันใดที่ไม่ยอมหย่ากับข้าแต่เพียงแค่ข้าบังคับให้เขาเข้าหอเขาต้องทนไม่ได้อย่างแน่นอนถึงเวลานั้นข้าก็สามารถใช้เขาอ้างเรื่องไม่อาจมีทายาทสืบสกุลบีบให้เขาหย่ากับข้าแย่ละเปิ้นหวังกลับไม่ได้ยินเสียงในใจของนางอีกแล้วท่านหวังทรงทำอันใดอยู่หรือไงคะอ้าว
เรื่องนี้ช่วงนี้หวังเฟยเพิ่งฟื้นไข้เรื่องนี้ยังไม่ต้องรีบร้อน รีบสิรออยู่ตรงนี้ร้อนใจยิ่งนักเพคะหม่อมฉันมีใจจริงต่อท่านหวังเพียงปรารถนาจะมอบทุกสิ่งให้แก่ท่านหวังท่านหวังคำบอกอยู่เสมอว่าจะโปรดปรานหม่อมฉันเพียงผู้เดียวคงมิได้หลอกลวงหม่อมฉันหรอกนะเพคะ ย่อมมีใช่อยู่แล้วเขาว่าช่วงนี้เปิดหวังร่างกายอ่อนเพลียเรื่องเข้าหอนั้นเอาไว้ค่อยหารือกันภายหลังเถอะร่างกายอ่อนเพลียก็มิเป็นไรเพคะบางลุงเสียหน่อยก็ดีขึ้นแล้วหม่อมฉันได้เตรียมทุกสิ่งไว้ให้ท่านหวังพร้อมแล้ว เซียวยุบยาเข้ามา นี่คือยาบำรุงที่หม่อมฉันลงมือต้มให้ท่านหวางด้วยตนเองใช้สมุนไพรบำรุงชั้นเลิศถึง36ชนิดคุณตายังบำรุงจนฟื้นคืนชีพได้เลยเพคะข้อเสียเพียงประการเดียวก็คือคงไปหน่อยท่านหวางลองชิมดูสิเพคะเบท่านหวางยาดีแม้ขมปากแต่ล้วนเป็นน้ำใจของหม่อมฉันพระองค์คงไม่รังเกียจหม่อมฉันใช่ไหมเพคะ จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไรหวานยิงนักหวานก็ถูกแล้วเพคะต่อจากนี้อาหาร3 มื้อรวมของว่างและมื้อดึกวันละ5 พีละ10 ชามพระวรกายของท่านหวังหม่อมฉันจะดูแลเองเพคะไปเถอะซิวไปต้มยาต่อข้อเจ้าท่านหวังก่อนหน้านี้หวังเฟยทรงทำทุกวิธีทางเพื่อขอหย่าล้างแล้วเหตุใดจู่ๆถึงได้เร่งรัดพระองค์ให้เข้าของพระค่ะเพื่อนหวังก็ไม่รู้เช่นกันว่าแท้จริงนางหมายความเช่นไรพระองค์ไม่ได้ยินเสียงในใจนางหรือพระค่ะข้าไม่ได้ยินอีกแล้วเช่นนั้นจะทำอย่างไรดีพระยะค่ะท่านค่อยๆคิดหาวิธีไปเถอะก็แค่ดื่มยามิใช่หรือตื่นว่างยังทนไหว30 ปีฝั่งตะวันออก30 ปีฝั่งตะวันตกโชคชะตาย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนผันคราวนี้ถึงตาข้าแก้แค้นบ้างแล้วรอจนท่านทนไม่ไหวเมื่อใดดูสิว่าท่านจะยอมหย่าภรรยาหรือไม่ตาลางได้เวลาดื่มยาแล้วท่านหวังดีอย่าเจ้าดูข้าสิเปิ้นหวังช่างซุ่มซ่ามเสียจริงทำให้ความหวังดีของชายานะต้องฝืนป่าเสียแล้วยาต้องถ้วยนี้หกหมดแล้ววันนี้คงไม่ต้องดื่มยาแล้วกะมังท่านหวังนี้ต้องทรงตำหนิพระองค์เองเพคะเรื่องเล็กน้อยซิวเพคะเอายามาท่านหวังวางพระทัยเถอะพุกได้ตามสบายเพคะยาบำรุงวันนี้มากพออย่าซี่นี้ช่างมีเล่ห์เหลี่ยมหลายกาจนะท่านหวังยังมียาอีกถ้วยพายะค่ะจะทรงดื่มหรือไม่พะยะค่ะดื่มหรือขืนดื่มอีกข้าคงสิ้นชีพแน่ไม่ในการจะรอรับความตายอยู่เช่นนี้ไม่ได้แต่พระองค์ทรงไม่ได้ยินเสียงในใจของวังเฟยแล้วนะพะยะค่ะจะทรงหาหนทางรับมือเช่นไรเปิ้นหวังย่อมมีวิธีที่จะได้ยินเสียงในใจนางอีกครั้งท่านหวังยาบำรุงขนาดเอกของวันนี้มาแล้วเพคะรีบดื่มตอนยังร้อนเถิดเพคะท่านหวังจงทำอันใดเพคะ
หวังเฟยต้องเหน็ดเหนื่อยทุกวันเพื่อต้มยาให้เปิดหวางช่างอุตส่าห์ตั้งใจเสียจริงอะ ย่อมเป็นเช่นนั้นเพคะหม่อมฉันเพื่อจะได้เข้าหอกับท่านหว่างร้อนรนใจดั่งไฟสูงหิวกระหายยิ่งหนัก หิวก็หายยิ่งนักมันดื้อท่านทำอันใดลนนำค่ะหรือ เกิดอันใดขึ้นเหตุใดจู่ๆสิงชวนถึงชูฆ่าหรือว่าเขามองออกแล้วว่าข้าใช้เรื่องบนเตียงเป็นเครื่องมือแต่แท้จริงแล้ว เพียงอยากบีบให้เขายอมหย่ากับข้า ที่แท้ก็ยอมถอยเพื่อลูกยังคงอยากให้เปิดหวังอย่าขาดสินะ เขายังกล้ายิ้มให้ข้าอีกหรือว่าสิงชวนผู้นี้จะหลงรักข้าเข้าแล้ว เป็นไปไม่ได้สิในเนื้อเรื่องเดิมเขียนไว้ว่าแม้เขาจะรับอนุแลเชื่อเฟยมากมายแต่ล้วนเป็นไปเพื่อเข้าอำนาจต่างๆสีเส้นรับมือเท่านั้นภายในใจของเขายึดมั่นในรักแท้เนื้อสิ่งคือใดไม่ได้ใดเขาจะขี้ขลาดไม่ได้ต้องยืนหยัดให้ถึงที่สุดในเมื่อท่านหว่างเป็นฝ่ายจูบข้าก่อนแล้วย่อมพิสูจน์ว่ายาบำรุงออกฤทธิ์แล้วพวกเรามาเข้าหอกันเถิด ยอมได้ ใครก็ได้ถ่ายทอดคำสั่งลงไปคืนนี้ข้าจะเข้าหอ ค่ะเข้าหอจริงๆหรือ เข้าหอจริงๆชายาลักษณ์งดงามดั่งบุปผาเปิ่นหวางเองก็อยากเชยชมให้หนำใจเปิ่นหวางเป็นบุรุษอกสามศอกเรื่องบนเตียงผันนี้ไม่เชื่อหรอกว่าจะสู้เจ้าไม่ได้ คุณหนูเจ้าค่ะท่านนรวาถึงเพียงนี้ท่านวางยังอยากเข้าหอกับท่านอีกดูท่าแล้วคงจะรักท่านด้วยใจจริงนะเจ้าค่ะรอท่านเข้าหอแล้วให้กำเนิดบุตรธิดาสักคนฐานะของท่านก็จะมั่นคงอย่างแท้จริงยังจะให้กำเนิดบุตรธิดาอันใดอีกล่ะกำหนด7 วันจะคุกในวันพรุ่งนี้แล้วหากยังทำภารกิจไม่สำเร็จข้าก็จะต้องกลายเป็นปลาไหลย่างไฟฟ้าแล้วปลาไหลหรือเจ้าคะหมู่นี้ท่านเอ่ยสิ่งใดมักจะแปลกประหลาดเสมอบ่าวฟังไม่เข้าใจเลยเจ้าค่ะแต่บ่าวรู้ว่าในใจท่านหวังต้องมีท่านแน่นอนในใจเขามีข้าเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดใครๆก็รู้ว่าท่านหวังไม่ใกล้ชิดสักทีเขายังจะเข้าหอกับท่านเลยในใจจะไม่มีท่านได้อย่างไรเจ้าคะจริงด้วยแม้แต่เรื่องเข้าหอเขายังกล้าตกลงขนแท้สิงเจ้ากำลังเล่นลูกไม้อันใดกันแน่ข้าเข้าใจแล้วเขาต้องอยากยอมถอยขึ้นลุกแน่ๆทำให้ข้าตกใจกลัวจนหนีไปข้าจะได้ไม่ต้องไปตามตอแยเขาอีกขนแท้สิงเจ้าเป็นคนที่ข้าเขียนขึ้นมาข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะสู้เจ้าไม่ได้ชายาลักษณ์ก็หายป่านนี้เพิ่งจะได้เข้าหอกันป่านนี้เป็นความผิดของเปิ้นหวังแท้ๆ มิเป็นไรเพคะขอเพียงเป็นท่านหวังรอนานเพียงใดหม่อมฉันก็ยินดีเพคะ บุรุษเอ๋ย คืนนี้ข้าจะดูว่าท่านจะแซงไปได้สักกี่น้ำ สตรีเอ๋ยคืนนี้เปิ้นหวังจะต้องสั่งสอนเจ้าให้หลับจำ ท่านว่ามีสู้พวกเรามาดื่มสุรามงคลข้องแขนกันก่อน เชิญท่านหวังแย่เข้าโหเท่านั้นเหตุใดจึงดื่มรวดเร็วป่านนี้หรือว่าต้องยืนโซดาเรียกความกล้าหรือเพคะ มีหญิงงามอยู่ตรงหน้าย่อมดีกว่าน้ำจันเลือดหลุดชายาลักษณ์อยู่ที่นี่ฉันต้องพึ่งสุราเล่าเปิ้นหวังเพียงแค่โอบเอวชายาลักษณ์ก็ประมาทเสียแล้วหรือ ป้ามาน่าขนาดผู้ใดประมาทกัน เช่นนั้นตามธรรมเนียมขั้นต่อไปก็ต้องเปลืองผ้าแล้ว เปลืองผ้าหรือ ชายารักมิก้าหรือ เปลืองก็เปลืองสิหม่อมฉันมีอันใดต้องกลัว มีล่ะนี่เปิ่นหวังยังมีได้เปลืองผ้าเลยหรือว่าชายารักจะต่อต้านเปิ่นหวังมีให้แต่ต้องกายหรือ มีได้ต่อตามท่านลองสัมผัสได้ตามสบายยินดียิ่งนักเพคะเพราะว่าจะให้หม่อมฉันเปลืองผ้าผู้เดียวไม่ได้ท่านก็ต้องเปลืองด้วย ยุติธรรมดีมาสิ ท่านหวังก็ตัวสั่นตั้งเกียรติหม่อมฉันหรือเพคะ มีไส้เพียงแต่ชายารับลงมือหนักไปหน่อยยิกโดนเนื้อข้าแล้ว ขออภัยเพคะ ยังจะเปลืองผ้าอยู่หรือไม่ เรื่องสิเรื่องพร้อมกัน มาสิ
ชายารักเรือนร่างโอรชนชวนให้ใจสั่นยิ่งนักปืนหวังแทบจะละสายตาไม่ได้เลย ท่านหวังก็ไม่เบาเช่นกันเพคะสวมชุดดูผมบางถอดชุดกับกำยำหม่อมฉันช่างมีวาสนายิ่งนัก เช่นนั้นต่อไปก็ต้องเข้าสู่ขั้นตอนอย่างเป็นทางการชายาลักษณ์หากยามนี้เจ้าคิดเสียใจภายหลังยังเปลี่ยนใจทันนะ ผู้ใดเสียใจภายหลังกันหม่อมฉันเตรียมตัวพร้อมแล้วขอท่านหวังโปรดชี้แนะด้วย เจ้า ดีเช่นนั้นเปิ้นหวังจะเรื่องจุมพิษเจ้าแล้วนะ มาสิเพคะหม่อมฉันอดใจรอแทบไม่ไหวแล้ว เหตุใดเขายังขยับเข้ามาอีก คนผู้นี้หรือว่าเจ้าจริง สตรีผู้นี้เหตุใดยังไม่ยอมแพ้อีก ครึ่งประเทศชมข้าเลอะแล้วข้าขอไปเติมครึ่งหน้าก่อน พอจวบเหมาะเปิ้นหวังรู้สึกกระหายเปิ้นหวังจะไปดื่มน้ำสักหน่อย คุณหนูไม่เป็นไรใช่หรือไม่เจ้าคะไม่ไหวแล้วคุณแท้ฉินนั่นเอาจริงหรือนี่ รับมือไม่ไหวแล้ว รับมือไม่ไหวแล้วจริงๆคุณหนูท่านจะถอยไม่ได้นะเจ้าค่ะหากถอยตอนนี้ ที่ทำมาทั้งหมดจะไม่สูญเปล่าเลยเจ้าคะดูธนูพัดบนสายจำต้องปล่อยออกไปเจ้าค่ะแต่ว่าเห็นอยู่ว่าจะถึงขั้นสุดท้ายแล้ว ไม่มีแต่ว่าอะไรทั้งนั้นปล่อย สตรีผู้นี้เช่ามีจิตใจแน่วแน่เสียจริงเปิดหวังต้อนนางจนตอบถึงเพียงนี้นางกลับยังไม่ยอมถอยอีกทั่วเอ๋ย ท่านหวังต้องอดทนไว้นะพะยะค่ะยามนี้วางเฟยเพียงแค่แซงคำเป็นกิ่งก้าแต่แท้จริงสิหลุดที่แล้วพะยะค่ะท่านออกแรงอีกสักนิดรับรองว่านางต้องพ่ายแพ้รับคาบแน่ แต่ว่า ใกล้จะถึงขั้นสุดท้ายอยู่หลอมโล่แล้ว ไม่มีแต่ว่าท่านหวังลาบคาบพะยะค่ะ ดีต้องหลับข้าว ท่านหวังเหตุใดเพิ่งกลับมาเพคะหรือว่าทรงเปลี่ยนผ้าไทยแล้ว ชายาหลักสร้างหล่อเล่นแล้วมีหญิงงามรออยู่บนแท่นบรรทงเปิดหวังจะพลาดได้อย่างไรชายาลักเตรียมตัวพร้อมแล้วจริงหรือหากคำต่อไปจะไม่มีทางให้ถอยกลับแล้วนะ แน่นอนสิเพคะนี่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น พวกเรามาต่อกันเถอะท่านเอาจริงหรือเปิ้นหว่างพูดคำไหนคำนั้นเหตุใดชายาหลักกลัวแล้วหรือ ผู้ใดกลัวกันหม่อมฉันเมื่อคู่เพียงแค่ยังไม่พร้อมเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้เนื้อเรื่องเดิมเขียนไว้ชัดเจนฉินชวนไม่มีทางสนใจในตัวข้าได้หยวนจะวิสิงต่อให้เจ้าจะลึกลับเพียงใดข้าก็จะต้องหาเจ้าให้ครบและเข้าชนะเจ้าให้ได้หม่อมฉันนึกขึ้นได้กระทันหันวันนี้ป้าแดงหม่อมฉันมาหาเรื่องเข้าหอไว้คราวหน้านะเพคะไว้คราวหน้าที่จะสู้กับข้าเจ้ายังโหดถัดนะเฮ้อกับฉินชวนการตัดขาดความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาล้มเหลวเจ้ากำลังจะได้รับบทลงโทษอัศนีบาตฟาดฟัน1 นาทีโดนอัศนีบาตฟาด1 นาทีถึงไฟได้นะขอเจรจากันหน่อยได้หรือไม่คุณนางตำราผู้นี้บังคับใช้กฎอย่างเป็นธรรมเสมอไม่มีข้อต่อรองจงเผชิญหน้ากับพายุเถิดใช่หรือไม่สินชวนข้ากับเจ้าอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้
ท่านหวัง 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 ท่านกำลังยิ้ม ท่านถึงกับยิ้มออกมา หรือว่าท่านหลงรักวางเฟยเขาแล้ว ข้าเบาข้าไม่ได้หลับ อย่ามาพูดจาเหลวไหล แต่ท่านกำลังยิ้มจริงๆนะพะยะค่ะข้าน้อยเขาบอกเลยว่าช่วงชีวิตนี้ไม่เคยเห็นท่านยิ้มเช่นนี้มาก่อน ท่านต้องหวั่นไหวแล้วเป็นแม่ ข้า พอแล้วได้พูดธุระมาเรื่องที่เบิร์นหวังให้ไปสืบเกี่ยวกับสิ่งของประหลาดในหัวของหวังเฟยได้ความว่าอย่างไรบ้าง อ๋อสืบได้แล้วพะยะค่ะ นี่คือสิ่งใด มือไก่พะยะค่ะปีนหงไก่ก็เท่ากับมือของคน ใจมือ มือไก่ แล้วนี่ล่ะ ข้าวที่หกเอียง ข้าวเอียงพะยะค่ะ เปิ้นหวังได้ยินเสียงในใจของหวังเฟยมักจะพูดถึงมือไก่กับข้าวเอียงรวมกันอยู่เสมอสองสิ่งนี้รวมกันแล้วตกลงแล้วมีความหมายพิเศษอันใด แถมมือไก่กินข้าวเอียงข้าน้อยลองดูแล้วสองสิ่งนี้กินด้วยกันย่อมเลื่อนรสสัมพันธ์ใจยิ่งนะ แล้วนี่คือสิ่งใดอีก หิมะสูงพะยะค่ะหิมะตอนที่ยกมา เมื่อเช้าส่งถึงเพียงนี้แต่อากาศร้อนจึงละลายหมดแล้ว สิ่งของพวกนี้ช่างยากจะเข้าใจเสียจริงจริงสิเบาะแสของหยวนเจ้าวิฉิงซื้อไปถึงไหนแล้วข้าน้อยในความสามารถหยวนเจ้าวี่ฉิงผู้นี้ข้าน้อยใช้ทุกวิธีทางแต่กลับสืบหาล่องรอยไม่ได้เลยพะยะค่ะ คนผู้นี้ลึกล้ำสุดอย่างขาดเขาไม่เพียงแต่รู้แจ้งในนิสัยของเปิ่นหวังเป็นอย่างดีแถมยังเชื่อฟังคำสั่งของหวังเฟยทุกประการสืบยากก็ถือเป็นเรื่องปกติแต่จะล้มเลิกไม่น่าเด็ดขาดจงเพิ่มกำลังคนต่อไปต่อให้ต้องพลิกแผ่นดินก็ต้องหาตัวเขาให้พบพะยะค่ะแล้วก็สิ่งนี้นี่ก็เป็นสิ่งของใหม่ที่ได้ยินมาจากเสียงในใจของหวังเฟยจงนำไปสืบดูพร้อมกันคุกใต้ทะเลนี่คือสิ่งได้ ดูจากชื่อแล้วคุกใต้ทะเลก็น่าจะเป็นคุกกลับที่สร้างอยู่ริมทะเลพะยะค่ะส่วนกระเพาะหลังน้ำลายนี้ข้าน้อยรู้ก็อย่าไปลองถามท่านหมอดูแต่มันย่อมต้องได้เบาะแสเป็นแน่แล้วรางวัลนี่ล่ะรางลาย่อมต้องไปสอบถามจากหมอดูพะยะค่ะเช่นนั้นท่านป้าใหญ่ผู้นี้ย่อมต้องเป็นญาติของนางแน่ท่านหวังปัดเรื่องยิ่งนะชายาละฝ่าบาทมีรับสั่งว่าอีก3 วันให้หนังจะจัดงานเลี้ยงเพื่อทดสอบบทกวีของเหล่าองค์ชายเจ้าเองก็เตรียมตัวไปเถิดถึงเวลาจะได้ไปกับพวกเราด้วยกันไม่สนใจไม่ไปปกติแล้วเจ้าไม่ใช่ชอบความคึกคืนที่สุดหรือเหตุใดคราวนี้จึงไม่ไปเล่าไม่ไปก็คือไม่ไปฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรืออะไรหวังเฟยเป็นอันใดไปพายะค่ะเหตุใดวันนี้จึงเกลี้ยวหนักเพียงนี้2 วันก่อนหวังเฟยถูกฟ้าผ่านางบอกว่าเป็นเพราะท่านหวังพายค่ะนางถูกฟ้าผ่าเกี่ยวอันใดกับข้าเล่าช่างเถิดข้าจะไม่ถือสาหาความสปีเปินหวังจะตามหมอหลวงมาให้เจ้ามาตรวจดูเสียหน่อยอย่าให้ฟ้าผ่าจนช้ำในได้เล่าไปล่ะเปิดใช้งานภารกิจที่3เนื้อหาภารกิจขัดขวางมิให้เขียนชวนได้ที่1ในงานกวีวังหลวงผู้ที่ฮ่องเต้ตัดสินว่าแต่งบทกวีได้ยอดเยี่ยมที่สุดต้องมีแค่เขียนชวนจึงจะถือว่าสำเร็จภารกิจได้รับชิ้นส่วนกับเมือง1 ชิ้นที่แท้ก็ต้องเดินมาถึงเนื้อเรื่องงานกวีวังหลวงแล้วในเนื้อเรื่องตอนนี้เขียนชวนทุ่มเทแรงกายแรงใจแต่งบทกวีชั้นเลิศออกมาแต่กลับถูกคนสนิทบังหน้าว่าแท้จริงแล้วคือสายลับขององค์ชายรองเสี่ยวผิงทั้งหมดต้นฉบับกวีไปผลคือในงานกวีองค์ชายรองชิงตัดหน้าท่องบทกวีของฉินชวนทำให้ฉินชวนไล่บทกวีให้ถงสุดท้ายองค์ชายรองจึงคว้าที่1ไปข้าเพียงต้องร่วมมือกับเสี่ยวปิงให้ดีภารกิจย่อมต้องสำเร็จอย่างง่ายดายคราวนี้ภารกิจยังล้มเหลวอีกเจ้าจะได้รับบทลงโทษฟ้าผ่า3 นาทีจงดูแลตัวเองให้ดีเถิดช้าก่อนท่านหว่าหมอหลวงคงไม่จำเป็นแล้วเพคะแต่งานกวีวังหลวงนั่นหม่อมฉันสนใจยิ่งนักเพคะเมื่อคู่เจ้าคุณจะบอกว่าจะไม่ไปมิใช่หรือนั่นเป็นเพราะหม่อมฉันไม่รู้ความท่านวางเมตตาถึงเพียงนี้จะทำให้ผิดหวังได้อย่างไรไปเพคะต้องไปแน่นอนอ๋อเช่นนั้นก็ได้เช่นนั้นเจ้าก็เตรียมตัวอีก3 วันเข้าวังด้วยกันนี่คือของที่ห้องเครื่องเพิ่งทำเสร็จน้ำซุปสาลีบรรณาการหลายอย่างเชิญหวังเฟยเสวยพะยะค่ะในจวนของเราคนไหนที่ชื่อเซี่ยวปิงหรือเบาคือเสี่ยวติงพะยะค่ะเจ้าคือเสี่ยวติงหรือรีบวางน้ำซุปลงเถิด
เรื่องพังนี้จะให้เจ้าทำได้อย่างไร การปฏิบัติวางฝืนย่อมเป็นหน้าที่ของบ่าวอยู่แล้วพะยะค่ะ ไม่ปฏิบัติท่านหวังให้ดีต่างหากคือสิ่งที่เจ้าควรทำเรื่องอื่นล้วนไม่ต้องทำรีบไปปฏิบัติข้างกายท่านหวังเถิด แต่ท่านหวังรับสั่งให้ปฏิบัติวางฝืนให้ดีเช่นกันพะยะค่ะ เรื่องของหวังเฟยล้วนเป็นเรื่องเล็กเรื่องของท่านหวังต่างหากที่เป็นเรื่องใหญ่ช่วงนี้เพื่อแต่งบทกวีท่านหวังต้องเหน็ดเหนื่อยทั้งกายใจเปิดหวังเฟยเฝ้ากังวลอยู่ทั้งวันทั้งคืนเจ้าต้องตั้งใจคอยปฏิบัติอยู่ข้างกายท่านหวังเรื่องอื่นใดล้วนไม่ต้องทำเข้าใจหรือไม่ หวังเฟยส่งห่วงใยท่านหวังช่างน่าซาบซึ้งยิ่งนักเราน้อมรับคำสั่งพะยะค่ะ รีบไปเถอะรีบไป ภารกิจจะสำเร็จได้ก็พึ่งเจ้าแล้วนะ ตรงนั้นมีใบไม้เอ๊ะได้ขอรับ เสี่ยวติ้งเจ้ามาทำอันใดอยู่ที่นี่ ทุลหวังเฟยบ่าวกำลังสั่งให้พวกเขาทำความสะอาดพะยะค่ะ ถ้าหวังแล้วไม่ใช่หรือว่าเรื่องเหล่านี้ล้วนไม่ต้องทำการดูแลท่านหวังต่างหากคือภารกิจที่สำคัญที่สุดของเจ้า ดูแลท่านหวัง ใช่ ดูแลอย่างใกล้ชิดเข้าใจหรือไม่ กระหม่อมน้อมรับคำสั่ง เสี่ยวติงพยายามเข้านะ หรือว่าข้าจะคว้างแตกแล้ว ไม่ได้การต้องส่งข่าวถึงองค์ชายรองเพื่อรายงานสถานการณ์เสียหน่อย เจ้าทำมันได้นะเจ้าทำอันใดนกพิราบตัวนี้มีไว้ทำอันใด นี่คือ ช่วงนี้ท่านหวังแฝงกุยอย่างเหน็ดเหนื่อยข้าจึงให้เสี่ยวติงดูแลลูกพิราบตัวนี้อย่างดี ซื้อมาเพื่อให้ท่านหวังบำรุงวรรณกายพะยะค่ะ พะยะค่ะนี่มีไว้เพื่อบำรุงวรกายท่านหวังเบ จำเอาไว้ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเล่า พะยะค่ะ โชคดีที่หวังเฟยช่วยแก้ต่างให้เป็นคาที่คิดมากไปเอง ท่านหวังแต่งบทกวีไปถึงไหนแล้วแค่ค่ะ ยามนี้มีร่างแรกอยู่2-3 บทแล้วทว่ายังต้องขัดเราอีกสักหน่อยโอ้ทางเจ้าสืบได้ความว่าอย่างไรบ้าง กระหม่อมไร้ความสามารถยังคงไร้ซึ่งเบาะแสพะยะค่ะกระหม่อมตามหาท่านหมอและจินเสมากมายแต่ก็ยังมีการล่วงรู้ถึงเรื่องเว่ยเสิงจินและลางหลายอันเป็นประโยชน์เลยพะยะค่ะส่วนเรื่องของหวังเฟยกระหม่อมก็ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วมิได้มีญาติที่ชื่อท่านป้าใหญ่เลยพะยะค่ะหยวนเจ้าวิสิงผู้หนีช่างลึกลับยากซะอย่างถึงจริงๆทางด้านหวังเฟยช่วงนี้มีความเคลื่อนไหวอันใดหรือไม่ ช่วงนี้หวังเฟยนอกจากการให้ความสนใจเซี่ยวติงมากขึ้นสักหน่อยเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรผิดปกติพะยะค่ะ เสี่ยวติงหรือสนใจเขาไปทำไมกัน กระหม่อมสืบทราบมาว่าหวังเฟยเห็นใจที่ท่านหวังเหน็ดเหนื่อยจึงให้เสี่ยวติงคอยดูแลอย่างสุดความสามารถหวังเฟยยังคงห่วงใยท่านหวังพะยะค่ะ ฉินชวนท่านมาทำอันใดที่นี่หรือว่ายังแต่งกุยมีเสร็จอีกหรือ ช่วงนี้ท่านดูเหมือนจะใส่ใจเรื่องที่เปิดหวังแต่งกวีเสียจริงเหรอ ดูท่านกล่าวเขาสิพวกเราเป็นสามีภรรยากันนะรุ่งโรจน์ย่อมรุ่งโรจน์ร่วมกันเสียหายย่อมเสียหายร่วมกันงานกุยในวังหลวงหากกุยของท่านได้ที่1ข้าก็ย่อมได้หน้าไปด้วยมิใช่หรือใกล้จะถึงเวลาเข้าวังแล้วหากท่านยังไม่รีบแต่งให้เสร็จเสี่ยวติงก็คงไม่มีเวลาขโมยต้นฉบับกวีของท่านไปมอบให้องค์ชายรองอะสิข้าเข้าใจแล้วแต่งกวีต้องใช้อารมณ์สุนทรีใช่หรือไม่ลานเรือนแห่งนี้ดูไปแล้วมีสุนทรียภาพกว่าห้องหนังสือเสียอีกเช่นนั้นข้าไม่รบกวนท่านแล้วท่านค่อยๆแต่งไปเถิดค่อยๆแต่งนะสู้นะ ท่านหวังท่านทรงได้ยินความลับอันใดจากเสียงในใจของหวังเฟยอีกแล้วใช่หรือไม่พะยะค่ะ เปิ้นหวังได้ยินจากเสียงในใจของนางว่าเสี่ยวติงผู้นี้มันคิดจะขโมยกวีของข้าไปมอบให้องค์ชายรองอันใดนะเสี่ยวติงผู้นี้กล้าทรยศท่านหวังเชียวหรือกระหม่อมจะไปจับตัวมันเดี๋ยวนี้ช้าก่อนมีเร่งรีบ พวกเราต้องหย่อนสายเบ็ดให้ยาวเพื่อตกปลาตัวใหญ่ ท่านหวังแต่งบทกวีเสร็จแล้วหรือพะยะค่ะ สวรรค์ไม่ทอดทิ้งความตั้งใจจริงวันนี้ในที่สุดเปิดหวังก็แต่งกวีที่น่าพึงพอใจได้เสียทีขอแสดงความยินดีด้วยพะยะค่ะท่านหวังขอแสดงความยินดีด้วยพะยะค่ะงานประชันกุยในวังหลวงวันพรุ่งนี้ท่านหวังต้องคว้าชัยอันดับ1ได้แน่เปิ้นหวังจะเอาไปสูดอากาศเสียหน่อยเจ้าช่วยข้าเก็บต้นฉบับกวีพวกนี้ให้เรียบร้อยพะยะค่ะ
ที่อ่ะทำไมเขาถึงมองเสี่ยวติงอยู่เหมือนกันล่ะหรือว่าขโมยต้นฉบับกวีไม่สำเร็จไม่ได้กันฉันต้องไปตรวจดูให้แน่ใจอีกทีเอ๊ะไม่ถูกสิตอนที่เขียนบทนี้ขึ้นมาบทกวี3 บทของฉินชวนฉันล้วนหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นไม่ใช่3 บทนี้นี่นานี่มันเรื่องอะไรกันโมลีฉินชวนรู้ผิดปกติไปจริงๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นช่วงนี้ดูเหมือนว่าแต่ละเรื่องล้วนดำเนินไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์ต่อเขาทั้งนั้นพระเอกนิยายสายตระมาอย่างเขาทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นพระเอกนิยายสายเทพไปได้ล่ะไม่ได้การฉันจะมัวรอความตายอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วหากภารกิจครั้งนี้ยังไม่สำเร็จอีกฉันคงโดนช็อตจนเกรียมแน่ๆเอ๊ะโชคดีนะที่ฉันเคยท่องมี3 บทนี้ไว้แค่สลับมันกลับคืนมาก็สิ้นเรื่องฉินชวนฉินชวนนายเป็นตัวละครที่ฉันเขียนขึ้นมาหนีไม่พ้นเงื้อมือฉันหรอกวันนี้จะทดสอบบทกรีผู้ที่นี่คว้าชัยเป็นอันดับ1จะได้เป็นตัวแทนของเราต้อนรับคณะทูตเป่ยชิ่งยามนี้เข้าสู่วสันตฤดูพอดีการทดสอบรอบเล่จึงขอใช้ฤดูใบไม้ผลิเป็นหัวข้อเยี่ยวเจ้าเริ่มก่อนเถิดน้อมรับพระบัญชาพะยะค่ะวสันตวาดพัดผ่านช่างวุ่นวายเคียงคู่บุกผาและหลิวลู่ล่มไหวคลุกดินร่วมกับนางเอ็นพึ่งน้อยปรุงน้ำหวานพึ่งผัดพาหยาดพิรุณโปรยปลายฟ้าก็กลับกลายเป็นสดใสเป็นบทกวีที่ยศเยี่ยมยิ่งฝ่าบาทบทกวีขององค์ชายรองบทนี้พรรณนาสรรตั้งพรรณนาบุคคลท่วงทำนองสดชื่นบริสุทธิ์สังเกตสรรพสิ่งได้อย่างลึกซึ้งนับเป็นผลงานชิ้นเอกแท้ๆพะยะค่ะน้องสี่บทกวีของเปิ่นหวังบทนี้เจ้าเห็นเป็นเช่นไรนี่เป็นไปได้อย่างไรกันนึกไม่ถึงละสิเจ้ามีแผนลวงอันแยบยลข้าก็มีกลอุบายรับมือหากข้าไม่ออกลงเององค์ชายรองคงจะตกหลุมพรางของเจ้าไปแล้วใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ฉินชวนไม่มีทางรู้หรอกว่าข้าเป็นคนนำบทกวีชั้นเลิศของเขาไปมอบให้แก่องค์ชายรองหากทำภารกิจไม่สำเร็จชีวิตน้อยๆของข้าคงหาไม่คงต้องให้เจ้าลำบากหน่อยแล้วล่ะชวนขึ้นตาเจ้าแล้วน่าเสียดายที่ข้าเข้าร่วมประชันบทกวีไม่ได้มิเช่นนั้นในฐานะผู้ทะลุมิติแค่แต่งส่งเดชบทก็สามารถทำให้พวกเจ้าตกตะลึงจนอาปากค้างได้แล้วน่าเสียดายรอยเกียร์ยักษ์ไม้เหยียบย่างบนมอสเขียวเคาะประตูไม้แผ่วเบาเนิ่นนานกับไหลผู้เปิดลับวสันติดูเต็มอุทยานยิงอาจกักขังไว้ได้สิงแดงกิ่งหนึ่งชูเชิดล่วงพ้นกำแพงมาเหตุใดจึงมองข้าอีกแล้วน่าเสียดายลอยเกียร์ยะหมายเหยียบย่ำบนมอสเขียวเคาะประตูไม้แผ่วเบาเหนื่อยนานกับไกด์ผู้เปิดรับว่าสันตลิดูเต็มอุทยานมิอาจกักขังไม่ได้สิ่งแดนจิ่งเรื่องชูช่อล่วงพ้นกำแพงมาเกิดอันใดขึ้นเขาถึงกับแต่งบทกวีเที่ยวอุทยานไม่พบเจ้าของได้บทกวีขององค์ชายเสียบทนี้ใช้ถ้อยคำได้แยบยลผสานอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้งมองเผินๆคล้ายความรู้สึกยามเที่ยวชมอุทยานแต่เมื่อคิดให้ดีกับแฝงไว้ด้วยสัจธรรมอันลึกซึ้งความหมายล้ำลึกกว่าขององค์ชายรองมากผายะค่ะยอดเยี่ยมยิ่งนักฝ่าบาทเราไม่คิดเลยว่าความสามารถด้านกรีของชวนจะสูงส่งถึงเพียงนี้เปิ่นหวังลูกงามมากหรือหลงตัวเองคิดว่ามีใครอยากมองเจ้าหนักหรือไงแคว้นต้าเฟิงเป็นเพียงเรื่องสมมุติไม่มีราชวงศ์ถังซ่งหยวนหมิงชิงหรือว่าฉิงชวนจะเก่งกาจถึงขั้นแต่งบทกวีชื่อดังออกมาได้เหมือนกันปิ๊กกวยหยวนปู้จื้อชมวัวสันย่อมขาดการชมจันทร์ไปไม่ได้บทที่2จงใช้ดวงจันทร์เป็นหัวข้อเริ่มได้แสงจันทราสานให้ดูงามล้ำกว่าสันหมื่นลี้สุดล้าเงียบสงัดอ้างหวางราตรีช่วงนี้อย่านำค้างแข่งโปรยไฟเกรงเพียงพึกษารือ
ระบำต้องล่วงโรยบทกวีนี้มีจังหวะหนักเบ้าสระสลวยลึกซึ้งนับว่าไม่เหลวเยาช่วงนี้เจ้าก้าวหน้าขึ้นมากล่ะขอบพระทัยเสด็จพ่อแสงจันทร์สาดส่องหน้าเตียงนอนคล้ายดังหยาดน้ำค้างแข็งบนพื้นดินเงยหน้ามองจันทร์กระจ่างก้มหน้าขาหนึ่งถึงบ้านเกิดบทกวีชมจันทร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีใครกล้าพูดว่าเหนือกว่าจิ้งเหยียซื้อบทนี้บ้างข้าอยากรู้นักว่าครั้งนี้เจ้าจะแต่งอะไรออกมาได้อีกชวนของเจ้าล่ะหน้าเตียงนอนแสงจันทร์สาดส่องคล้ายดังหยาดน้ำค้างแข็งบนพื้นดินเงยหน้ามองจันทร์กระจ่างก้มหน้าคันนึงถึงบ้านเกิดเขาแต่งออกมาได้จริงๆจิ้งเหยียซื้ออารมณ์และทิวทัศน์สอดคล้องชมจันทร์ขาหนึ่งถึงวันเกิดใช้ถ้อยคำเรียบง่ายบริสุทธิ์ทั่วกับตาตึงใจเนิ่นหม่านองค์ชายสี่คือยอดอัจฉริยะโดยแท้บทกวีนี้ล้ำเลิศจริงๆรีบคัดโลกเผยแพร่ไปทั่วหลาให้เหล่าวันขิดได้ชื่นชมขอพระทัยเสด็จพ่อดูเหมือนว่าเปิ้ลหว่างจะลูกงามจริงๆไม่สมเหตุสมผลเลยไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลยบทที่3ใช้การอำลาเป็นหัวข้อเริ่มได้บทกวีอำลาข้าชอบเปรียบตรงตาที่สุดเลยเมฆเหลืองพันลี้บทบ้างแสงตะวันลมเหนือพัดผ่านป่าท่ามกลางหิมะโปรยอย่ากังวลว่าหนทางเบื้องหน้าจะไร้ผู้รู้ใจใต้หลามีผู้ใดบ้างไม่รู้จักทันหากชิงชวนยังสามารถแต่งออกมาได้เหมือนกันอีกข้าจะยอมให้เขาเอาหัวข้าไปเตะเล่นเลยเมฆเหลืองพันลี้บทบ้างแสงตะวันลมเหนือพัดผ่านป่าทำกลางหิมะปุยอย่ากังวลว่าหนทางเบื้องหน้าจะไร้ผู้รู้ใจใต้หลามีผู้ใดบ้างไม่รู้จักทันช่างเป็นบทกวีที่ยอดเยี่ยมพะยะค่ะฝ่าบาทบทกวีนี้เปี่ยมด้วยอารมณ์ลึกซึ้งความหมายแฝงลิ้นเหนือธรรมดานับเป็นผลงานชิ้นเอกที่หาได้ยากยิ่งบทกวีทั้ง3ขององค์ชายสี่ล้วนเป็นเลิศเหนือสิ่งใดย่อมต้องเรื่องลือไปทั่วหลานี่คือวาสนาของตาเฟิงเป็นวาสนาของฝ่าบาทพะยะค่ะจบสิ้นแล้วรางวัลชนะเลิศต้องตกเป็นของเขาแน่ภารกิจล้มเหลวชีวิตน้อยๆคงรักษาไว้ไม่ได้แล้วดีชวนมีพรสวรรค์ด้านกุยลำเลิศนับเป็นแบบอย่างแห่งลูกหลานราชวงศ์เราอย่างแท้จริงว่ามาเถอะเจ้าต้องการรางวัลอันใดจงมาได้เลยเล่ายงประทานให้ตามบาลุดนาเสด็จพ่อกระหม่อมไม่ควรรับรางวัลเพียงแต่มีเรื่องหนึ่งบางอาจกลับทูลขอร้องจะว่าบ่ากระหม่อมได้ยินมาว่าการที่แคว้นเป่ยชิงเข้าเมืองหลวงคราวนี้เป็นเพราะแคว้นเราต้องการเจรจาสงบศึกกับเป่ยชิงแคว้นเราทำศึกกับเป่ยชิงแม้จะเพลียงข่ำบ้างแต่กองกำลังทหารป้ายังคงอยู่การยอมยกดินแดนและส่งบรรณาการเพื่อสงบศึกในยามนี้มิใช่แผนการที่ดีอย่างแน่นอนขอเสด็จพ่อขับไล่คณะทูตเป่ยชิงและยุติการเจรจาสงบศึกพะยะค่ะวันนี้ถกกันเพียงเรื่องบทกวีไม่ถกเรื่องราชกิจเจ้าถอยออกไปก่อนเถิดเสด็จพ่อแคว้นเป่ยชิงภายนอกแข็งแกร่งแต่ภายในกวงโบหากเปิดศึกย่อมต้องคว้าชัยได้แน่การยกดินแดนและจ่ายค่าปรับไม่ต่างอันใดกับการเอาตัวไปเป็นเหยื่อเสือนะพะยะค่ะหยุดพูดได้แล้วเรื่องนี้เอาไว้ค่อยหารือกันภายหลังบางอาจนักฉินชวนเจ้ากล้าขัดราชองค์การอย่างเปิดเผยลบหลู่เบื้องพายุคาราบาทคุณนั่งบุญบูทั่วทั้งราชสำนักล้วนเห็นพ้องให้เจรจาสงบศึกเป็นหลักหรือว่าคนทั้งปวงล้วนโลกใหม่มีเพียงเจ้าที่ตื่นรู้อย่างนั้นหรือถอยไปเสด็จพ่อกระหม่อมถอยได้แต่เราทหารกล้าแนวหน้าทางเหนือถอยไม่ได้ราชสนแห่งตาฟื้นถอยไม่ได้ขอทรงไต่ตรงด้วยเถิดเสด็จพ่อแม้ช่วงนี้เนื้อเรื่องจะเปลี่ยนไปแต่อุปนิสัยของฉินชวนกลับไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อยไม่แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนทำเพื่อบ้านเมืองและแผ่นดินเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆเพราะว่าข้ากำลังจะถูกเจ้าทำเอาตายแล้วเนี่ยเสด็จพ่อเจ้าสี่อวดดีถึงเพียงนี้ก็วงโทษที่หนักพะยะค่ะทหารลากตัวเขาออกไปช้าก่อนทหารลากตัวมันออกไปให้เราช้าก่อนซีเจ้าหมายความว่าเยี่ยงไรที่จะขอความเมตตาให้สวามีเจ้าหรือเจ้ามาทำอันใดที่นี่รีบถอยออกไปฝ่าบาทแม้วันนี้จะเป็นวันทดสอบเราองค์ชายแต่หม่อมฉันก็ได้แต่งกวีไว้2 บทบางอาจขอให้ฝ่าบาททรงชี้แนะเพคะดีเจ้าจงว่ามาให้เราได้ฟังหน่อย
ปุกเผาสัญจันทราสารสจะสิ้นสุดเมื่อใดเรื่องเราหนหลังจำได้มากน้อยเพียงใดเมื่อคืนวานลมบูรพาพัดผ่านหอน้อยอีกครามีอาจทูลหันมองแคว้นเดิมท่ามกลางแสงจันทร์สว่างใสว่าช่างเป็นบทกวีที่ดียิ่งเพียงไม่กี่ประโยคความสุขเศร้าเต็มเปี่ยมก็ปรากฏบนหน้ากระดาษช่างงดงามไรที่ติซีเราฟังจากบทกวีนี้สิ่งที่พรรณนาคือความอาลัยอาวรณ์ต่อแคว้นเดิมเหตุใดเจ้าจึงมีความรู้สึกเช่นนี้หม่อมฉันเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งในหนังสือมีแคว้นเล็กๆนามว่าหนานถังกษัตริย์ลี้โปรดปรานบทกวีและเกลียดชังสงครามทุกครั้งที่มีศัตรูมาลุกลานมักจะยองยกดินแดนเพื่อแลกกับสันติภาพทว่ากษัตริย์ผีแคว้นศัตรูกลับตรัสว่าข้างเตียงนอนจะปล่อยให้ผู้อื่นมานอนหลับไหลได้อย่างไรจึงได้ทำลายล้างแคว้นหนานถังหลังสิ้นแคว้นขุนนางที่ยงจำนวนมากมายยังคงรับราชการในแคว้นศัตรูได้แต่ตัวกษัตริย์หลีกลับกลายเป็นนักโทษทรงเก็บงำความโศกเศร้าอะไรถึงแคว้นลืมจนตอมใจสิ้นพระชนเสาสลักระเบียงหยกคงยังอยู่เพียงแต่รูปโฉมนั้นเปลี่ยนไปถามว่ามีความทุกข์ระทมมากเพียงใดเปรียบดั่งสายน้ำมัวสันที่ไหลลิ้นไปทางทิศบูรพาเสด็จพ่อเหยียนซีนี่จงใจพัดพิงชัดๆถามท่านว่ามีความทุกข์ระทมมากเพียงใดเปรียบดั่งสายน้ำมัวสันที่ไหลลิ้นไปทางทิศบูรพาความโศกเศร้าช่างยาวนานและลึกซึ้งอีกทั้งดั้งเกี่ยวคืนที่ถาโถมซัดสาดแต่ว่าเป็นบุตรกวีอมตะเพียงประโยคนี้หวังเฟยก็สามารถก้าวขึ้นเป็นยอดกวีแห่งยุคได้คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะมีพรสวรรค์ทางอักษรศาสตร์ถึงเพียงนี้บทกวีและเรื่องราวของเจ้าแฝงความหมายลึกซึ้งชวนให้ตระหนักรู้ได้จริงฝ่าบาททรงพระปรีชาชาญย่อมแตกต่างจากกษัตริย์หนานถังในหนังสืออย่างแน่นอนกองทัพต้าฟึ่งของเรายิ่งใหญ่เกรียงไกรทหารกล้าม้าศึกแข็งแกร่งเหล่าขุนพลร่วมใจสังหารศัตรูทดแทนพระมหากรุณาธิคุณจิตวิญญาณแห่งการรบพุ่งทะยานเสียดฟ้าฝ่าบาทหม่อมฉันยังเคยบังอาจแต่งบทกวีให้แก่เหล่าทหารกล้าแห่งต้าฟึ่งเพคะเจ้าจงอ่านมามีโคตรย่าเหนือชิงไห่บุตรบังภูเขาหิมะมึงอีกามองไกลไปยังด่านอวิเหมือนสู้รบกลางพายุทลายจนเกาะท้องสึกกร่อนหากมิอาจพิชิตเป่ยชิงจะไม่ขอหวนคืนกวีดียิ่งช่างเป็นความรักชาติที่เปี่ยมล้นการมีทหารกล้าเช่นนี้นับเป็นบุญของต้าเฟิงเราแท้จริงเป็นบุญของฝ่าบาทพายะค่ะเหล่าทหารแห่งต้าเฟิงล้วนเป็นยอดฝีมือบทกวีเพียงเล็กน้อยยากจะพรรณนาถึงความองอาจของทหารต้าเฟิงได้แม้เพียงหมื่นส่วนฝ่าบาทหากแสวงหาสันติภาพด้วยการต่อสู้สันติภาพจะคงอยู่หากแสวงหาสันติภาพด้วยการประนีประนอมสันติภาพจะสูญสิ้นสุดทางเหนือขึ้นอยู่กับพระราชวินิจฉัยของฝ่าบาทเพียงตัดคำเดียวหม่อมฉันขออยู่ณที่นี้เพื่อแสดงความยินดีล่วงหน้าแด่ฝ่าบาทเพคะช่างเป็นประโยคที่ดียิ่งแสวงหาสันติภาพด้วยการต่อสู้สันติภาพจะคงอยู่แสวงหาสันติภาพด้วยการประนีประนอมสันติภาพจะสูญสิ้นการเจรจาสันติภาพให้ยุติลงเพียงเท่านี้ต้าเฟิงของเราละแคว้นเป่ยชิงจงไปตัดสินกันในสนามรบฝ่าบาททรงพระปรีชาฝ่าบาทงานประชันกวีในครานี้ผู้ใดคือผู้ชนะเลิศพะยะค่ะกวีทั้ง3บทของชวนล้วนเป็นผลงานชิ้นเอกซีแม้เป็นสตรีกับมีพรสวรรค์และวิสัยทัศน์เช่นนี้ชวนให้ประทับใจยิ่งนักชวนความหมายของเราคือตำแหน่งชนะเลิศขอมอบให้แก่ชิกซี่ขม่อมยอมรับด้วยความเต็มใจพะยะค่ะชวนเย่ว่าจ่อชวนเย่เว่จ่อท่านหวังบทกวีของหวังเฟยบัดนี้โด่งดังไปทั่วทั้งเมืองหลวงแล้วพะยะค่ะทุกถ้อยคำล้วนล้ำค่าดังไข่มุกแล้วชวนให้รื่นรมยิ่งนักพรสวรรค์ของชายาลักษณ์ช่างทำให้เปิดหวังมีกาเทียบเทียงได้เลยในชาตินี้ยามที่ทรงชิงชังนางก็ทรงเรียกสตรีผู้นั้นบัดนี้นางมีพรสวรรค์เรื่องลือทั่วเมืองหลวงกับทรงเรียกชายาลักษณ์ท่านหวางนี่คือสิ่งที่ทรงได้ยินจากเสียงในใจหวังเฟยเป็นคำศัพท์ประหลาดอีกแล้วหรือพะยะค่ะคำเหล่านี้ล้วนพิลึกพิลั่นยิ่งนะยากจะเข้าใจได้จริงๆทว่าคำว่าชวนเยเวจากนั้น
ในพระนามของท่านหวังมีอักษรชวนอยู่พอดีเห็นได้ชัดว่าหมายถึงผู้ที่พึงใจในตัวท่านหวังพายะค่ะเจ้าก็คิดเช่นนั้นหรือ แน่นอนพ่ายะค่ะอย่างที่ท่านหวังทำให้ฮ่องเต้กลิววางเฟยมิได้ห่วงความปลอดภัยของตนเองซุ่มโขร้องเห็นท่านหวังเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องเล่าขานอันงดงามในเมืองหลวงแล้วความรู้สึกที่หวังเฟยมีต่อท่านหวังช่างลึกซึ้งยิ่งนักพายะค่ะ本王ก็ทราบซึ้งใจจริงสิ่งเดียวที่ข้าหน่อยไม่เข้าใจคือหวังเฟยทรงรักท่านหวังอย่างชัดเจนแต่เหตุใดจึงทรงเข้าไปพัวพันกับแผนร้ายที่มุ่งเป้ามายังท่านหวังหลายครั้งนั่นมิใช่เพราะถูกหยวนเจ้าวิฉิงข่มขู่หรอกหรือเป็นหวังได้ยินจากเสียงในใจของนางว่าเขายังถึงขั้นข่มขู่เอาชีวิตของวังเฟยร้ายกาจถึงเพียงนี้เชียวหยวนเจ้าวิฉิงผู้นี้คือใครกันแน่ไม่ว่าเขาจะเป็นใครสตรีของเปิ่นวางย่อมไม่ยอมให้ผู้ใดมาข่มขู่ได้เด็ดขาดภารกิจสำเร็จรางวัลชิ้นส่วนกับมือ1 ชิ้นได้หน้าก็แล้วภารกิจก็สำเร็จแล้วเย็นซีซีเย็นซีซีเจ้าช่างเป็นอัจฉริยะจริงๆถึงแม้ว่าบทบาทของฉินชวนที่ข้าเขียนไว้จะเป็นคนมีพรสวรรค์ด้านกุ๋ยแต่ก็ไม่ได้เขียนให้เขาเป็นหลีไปหรือตู้ฟูเสียหน่อยแล้วบทกวีบทนี้เขาไปเรียนรู้มาจากที่ใดกันเรื่องประหลาดเช่นนี้มิได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเสียด้วยเจ้าบอกมาตามตรงนะเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงนี้ล้วนไม่เหมือนกับนิยายที่ข้าเขียนเลยเป็นเจ้าที่เล่นปกติใช่หรือไม่ขอไม่ได้โลกใบนี้ยังคงดำเนินไปตามปกติเพียงแต่การทะลุมิติของเจ้าทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึงโคค่าหรือแน่นอนแต่นั่นหาใช่เรื่องสำคัญไม่ขอเพียงเจ้าไม่จงใจฝ่าฝืนเนื้อเรื่องก็เพียงพอเนื้อเรื่องท่านหวังยังทรงศึกษาอยู่อีกหรือพายะค่ะหยวนเจ้าวิฉิงผู้นี้ลึกลับยากจะอย่างถึงเพื่อเปิ้นวางและวางเฟยยอมขัดคำสั่งของเขาหลายคราเปิ้นวางเกรงว่านางจะถูกแก้แค้นเพื่อท่านหวังเฟยทรงเสียสละมากมายถึงเพียงนี้พระทัยของนางย่อมต้องอยู่ที่พระองค์แม่พายะค่ะข้าหน่อยคิดว่าขอเพียงพระองค์ทรงแสดงท่าทีต่อหวังเฟยให้ชัดเจนให้นางได้รับรู้ถึงความในใจของพระองค์บางทีหวังเฟยอาจจะยินยอมเผยความลับของหยวนเจ้าวิฉิงออกมาเองพะยะค่ะในนิยายของข้าฉินชวนมักจะเป็นตัวสวยมาโดยตลอดแต่เขาตอนนี้กลับรับลื่นไปเสียทุกอย่างเหตุใดข้าถึงกลายเป็นคนโชคร้ายเสียเองสุกวันกล่าวว่าเป็นเพราะการปรากฏตัวของข้าที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเป็นเพราะข้าอยู่ใกล้เขามากเกินไปความโชคร้ายของเขาจึงติดต่อมาถึงข้านี่คือสิ่งใดแผ่นผังหมู่ดาวแผ่นผังหมู่ดาวหรือแผ่นผังหมู่ดาวคือสิ่งใดเปลี่ยนเป็นคำที่ท่านสามารถฟังเข้าใจได้ก็คือการทำนายโชคชะตาอ๋อแล้วผลลัพธ์เล่าอับมงคลยิ่งชะตาตกมีเปิ้นไหลในเมื่อเจ้าได้แต่งงานกับเปิ่นวางแล้วเช่นนั้นพายุฝนทั้งมวลย่อมมีเปิ่นวางคอยปัดเป่าให้เจ้าไม่ว่าจะมีคำพูดใดเจ้าล้วนกล่าวกับเปิ่นวางได้เปิ่นวางมักจะเป็นผู้ที่รักษาสัจจะดั้งทองคำวาจาสัตย์พิเศษกล่าวมาเถิดมีเปิ้นไหลท่านกำลังกล่าวสิ่งได้อยู่ได้ยินเปิ่นหวังกล่าวเช่นนี้หรือว่าเจ้าไม่อยากจะกล่าวสิ่งใดบ้างเลยหรือจะกล่าวว่าในใจมีความคิดเห็นได้หรือไม่ความคิดเห็นหรือมีสิสิ่งใดข้าอยากให้ท่านอยู่ห่างจากข้าสักหน่อยยิ่งไกลยิ่งดีเจ้าท่านหวังเป็นอย่างไรบ้างพะยะค่ะเปิ่นวางไม่ได้ยินเสียงในใจของนางอีกแล้วท่านหวังวาจาของท่านเมื่อคู่หวังเฟยได้ฟังแล้วย่อมต้องทราบซึ่งใจเป็นแน่พะยะค่ะแม้ว่าปากของนางจะไม่ยอมรับแต่ในใจของนางย่อมมีความคิดมากมายเป็นแน่เพียงท่านจงพิจหวังเฟยอีกครั้งเพื่อฟังเสียงในใจเบาะแสของยวนเจวิฉิงย่อมต้องกระจ่างแจ้งอย่างแน่นอนหากข้าจะจงพิจนางข้าก็ต้องหาข้ออ้างกับมันแล้วเมื่อ2 วันก่อนท่านเพิ่งจะบังคับจงพิจนางไปนี้ใช่หรือถ้าถูกบีบบังคับจงไร้หนทางจึงเสียกิริยาไปมิเช่นนั้นด้วยนิสัยของเปิ่นหวังจะกระทำเรื่องอันธพาลเช่นนั้นได้อย่างไรกระหม่อมมีวิธีพะยะค่ะ
มอมเหลาวางเฟยท่านอยากจะจุ่มพิษอย่างไรก็จุ่มพิษได้ตามใจชอบเจ้านี่ไม่ใช่การกระทำของวิยูชนเลยนะเมื่อวานในวังต้องขอบใจชายาลักษ์ที่ออกมาช่วยเหลือข้าคืนนี้ข้าจึงตั้งใจเตรียมสละอาหารโต๊ะนี้เพื่อเป็นการขอบคุณมาเถอะเปิดวางขอคารวะเจ้าหนึ่งจอหมอนี่จู่ๆก็เปลี่ยนไปต้องประสงค์ร้ายแน่ๆข้าต้องระวังตัวหน่อยแต่ก็ดีจะได้ลองอย่างเชิงดูว่าบทกวีพวกนั้นของเขาตกลงแล้วเอามาจากไหนกันแน่เมื่อวานที่วังเซยกล่าวว่าสายน้ำวสานไหลหลั่งสู่บูรพานับเป็นยอดกรีแห่งยุคสละสลวยงดงามยิ่งเปิ่นวางเลื่อมใสยิ่งนะก็งั้นแหละจริงสิบทกวีที่ท่านแต่งเมื่อวานก็ไม่เลวเลยนี่คิดได้ยังไงเหรือก็แค่โชคช่วยเท่านั้นที่ควรค่าแก่การเอ่ยถึงหรอกให้ตายสิบีบไปมาเจอท่านยังกลายเป็นมีคนค่าแก่การเอ่ยถึงเลยทำไมท่านไม่หอกขึ้นฟ้าไปเลยล่ะถ่อมตัวไปแล้วบทกวีของท่านเมื่อวานเจ้าไท่ฝูได้ฟังยังต้องละอายใจว่าสู้มีได้ท่านแค่คิดส่งก็คิดเอาแล้วหรือสายน้ำวสันของหวังเฟยก็มีใช่ว่าเกิดจากแรงบันดาลใจตอนอ่านหนังสือเล่นยามว่างหรอกหรือแหมดื่มอีกจอกเถิดถ้ายังขยอให้ดื่มขนาดนี้หรือว่าคิดจะม้อมเหลาเพื่อหลอกถามข้านอกจากพรสวรรค์ด้านกรีแล้วเมื่อวานที่ชายาลักษ์ถวายคำชี้แนะต่อเสด็จพ่อยิ่งนับว่าทุกถ้อยคำล้วนล้ำค่าดังมุกทุกประโยคชวนให้คิดตามอย่างลึกซึ้งทำให้เปิ้นหวังถือเจ้าเป็นสหายรู้ใจแทบอยากจะตุบโตชื่นชมแหมดื่มอีกจอกเถิดมาไม่ไหวแล้วข้าโคอ่อนดื่มต่อไม่ไหวแล้วชายาลักษ์ถ่อมตัวเกินไปแล้วสามารถแต่งกวีมีพิชิตเป่ยชิงมีขอคืนหินที่ยิ่งใหญ่อลังการเช่นนี้ได้คอสุราจะอ่อนได้อย่างไรจริงสิเปิ่นว่างมีเรื่องหนึ่งอยากจะถามกะจะหลอกถามจริงๆด้วยข้าจะรอดูว่าเจ้าอยากจะสืบเรื่องอะไรท่านถามมาสิหลายปีมานี้ข้างกายชายาลักษ์มีใครบ้างหรือไม่ที่คอยสร้างความลำบากใจสร้างความรำคาญใจให้เจ้าอย่างยิ่งและยังทุกข์ใจที่สลัดทิ้งมีได้ฮะที่นี่มีเพียงเราสองคนชายาลักษ์มีต้องกังวลสิ่งใดบอกข้ามาได้เลยมีสิท่านป้าใหญ่ไงท่านป้าใหญ่มาทีไรข้อห้ามเยอะแยะไปหมดห้ามกินของเย็นห้ามดื่มสุราทรมานจะตายอยู่แล้วท่านป้าใหญ่หรือป้าแดงชายาลักษ์มาดื่มกันดื่มต่อไปไม่ต้องประคองข้ายังไม่เมาดื่มต่อไปเจ้าคนอ่อนหัดคว้าน้ำเหลวสิท่าคิดจะเล่นลูกไม้กับข้าเจ้ายังอ่อนหัดนะช้าก่อนเหตุใดเขาจึงยังไม่ไปอีกเหตุใดจึงดูเหมือนยิ่งขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆอันใดขึ้นเมื่อผู้นี้เขาถึงกับแอบจุ่มพิษฆ่าเชียวหรือย้วนเจ้าวิสิ่งนี้หาเบาะแสไม่พบก็แล้วไปเถอะแต่ท่านป้าแดงนี้ก็ยังไหลลงลอยเช่นนั้นหรือท่านหวังข้าน้อยสืบดูนับครั้งไม่ถ้วนแล้วพะยะค่ะในตระกูลของหวังเฟยไม่มีญาติผู้นี้อยู่จริงพะยะค่ะจะเป็นไปได้อย่างไรตามเหตุผลของวางเฟยคนผู้นี้มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งที่จะร่วมมือกับหยวนเจ้าหวีฉิงอีกทั้งยังมักจะทรมานหวังเฟยอยู่บ่อยครั้งไปสืบมาใหม่ต้องลากตัวคนผู้นี้ออกมาให้จงได้ท่านหวังข้าน้อยสืบจนหัวแทบแตกละพะยะค่ะยามนี้พลังของพระองค์ฟื้นขึ้นมาแล้วมีสู้พระองค์เสด็จไปหาวางเฟยเพื่อลองสืบดูอีกคาเถิดพะยะค่ะ
ไปไม่สมเหตุสมผลเลย ในนิยายของข้าชินชวนแทบจะรังเกียจเย็นซีซีจนไม่รู้จะรังเกียจอย่างไรแล้ว เหตุใดถือเป็นฝ่ายมาจูงพิษข้ากวนได้ นี่มันเรื่องผิดพันอันใดกันเนี่ยหรือว่าเขารู้ว่าข้าแกล้งเมาจึงจงใจแก้แค้นข้าก็ไม่ถูกนี่นามีใครเขาแก้แค้นกันเช่นนี้บ้างคุณหนอเมื่อคืนท่านหวานกับท่านอย่าพูดเหลวไหลพวกเราไม่ได้มีอันใดกันทั้งนั้นไม่มีอันใดหรือเมื่อคืนหวังเฟยเมาไม้วันนี้ร่างกายเป็นอย่างไรบ้างก็ดีไปค่ะก็ดีไม่ได้การจะให้เขารู้ไม่ได้ว่าเมื่อคืนข้าแกล้งเมามิเช่นนั้นคงร่างกายกระอ้วนแย่เอ๊ะซิวเจ้าบอกว่ายังมีธุระมิใช่หรือเอ๊ะธุระอันใดหรือเจ้าคะโจ้ธุระนั้นอย่างไรเล่าไปเอ๊ะท่านหวังเฟยนี้มันเมื่อคืนหวังแกล้งเบาหรอกหรือพะยะค่ะเช่นนั้นเมื่อคืนที่ท่านแอบจุงพิษมางนางก็รู้หมดแล้วสิพะยะค่ะแต่นางกลับไม่กูดเลยแม้แต่น้อยนี่เป็นลางดีนะพะยะค่ะท่านหวังท่านดูตีเหล็กก้นกำลังร้อนเป็นฝ่ายลุกให้มากกว่านี้หากหวังเฟยสัมผัสได้ถึงความในใจของท่านนางย่อมไม่มีทางปิดบังหรือกังวลอันใดอีกพะยะค่ะก่อนแต่งงานนางมักจะเลี้ยงเราเปิ่นหวังให้ไปเป็นเพื่อนางที่งานเทศกาลโคมไฟซูหยวนฟางมิซูว่าวันนี้จะตามใจนางสักคราท่านหวังปัดเปื้องยิ่งผายะค่ะไม่มีอันใดมีได้กันเย็นซีเจ้าจงตั้งสติหน่อยเจ้าคือผู้ที่ต้องกลับบ้านนะยังมีภารกิจต้องกระทำอีกเขาว่าผู้หลุดผู้นี้รู้ความยิ่งนักจริงๆเขาคอยเกี่ยวภาระสีข้าเช่นนี้ข้าเองก็ต้านทานไม่ไหวหรอกนะมีได้ข้าต้องเตือนสติเขาเสียหน่อยหวังเฟยโล่บางเฟยเสด็จออกไปแล้วเพคะรับสั่งให้เบานำสิ่งนี้มาถวายปวดสำรวมนี่หมายความว่าอย่างไรท่านว่าด้านหลังนี้ยังมีอีก3สัญลักษณ์พิเศษพะยะค่ะขีดตั้ง1จุดก้ม1แถมยังมีถึง3นี่มีความหมายอะไรกันแน่ขีดตั้งจุดกลมซูหยวนฟางหวังเฟยนี่กำลังสงนัดหมายสถานที่กับพระองค์พะยะค่ะหวังเฟยช่างมีหลักมั่นต่อเปิ่นหวังยิ่งนักนานๆเพียงนี้ยังคงฝังใจต่อซูหยวนฟางมิรู้ลืมเลยเทียวใต้เท้ายิ่งหวังชินชวนแจ้งมาว่าตาฟึ่งปฏิเสธการเจรจาสงบศึกแนวลบอุดรยืนการสู้รบถึงที่สุดการเดินทางของพวกเราครั้งนี้เกรงว่าคงยากจะบรรลุผลพะยะค่ะฝีมือช่างของต้าเฟิงนี้ล้ำเลิศจริงนักจริงๆแผ่นช่องทองเหลืองที่หล่อขึ้นช่างสะท้อนภาพของเปิ่นกงผู้มีรูปโฉมงดงามหาได้เปรียบออกมาได้ชัดเจนทุกกระเบียดนิ้วใต้เท้าได้ยินแล้วเป่ยชิ่งของเราสำนักจารชนในเมืองหลวงต้าเฟิงก็ส่งข่าวมาแจ้งแล้วเช่นกันต้าเฟิงจะเคลื่อนทัพใหญ่แสนนายไปเสริมกำลังที่แนวรบอุดรผู้ที่ถูกเลือกให้เป็นแม่ทัพใหญ่ก็คือฉินชวนผู้นี้เล่าลือกันว่าเก่งกะทำบุญและบู๊หากให้เขานำทัพมาเสริมกำลังย่อมเป็นผลเสียอย่างยิ่งต่อเป่ยชิงของเราเป็นตัวปัญหาจริงๆเพราะว่าหากก่อนที่ทัพใหญ่จะเคลื่อนผลเขากลับรอบสานสัมพันธ์กับสตรีเป่ยชิงหากเรื่องแพร่งพรายออกไปจะว่าตำแหน่งไม่ทัพใหญ่นำทัพนี้จะยังตกถึงมือเขาอยู่อีกหรือท่านทรงหมายถึงกลนาลีเป็นอย่างที่คิดจริงๆเพราะไม่มีสินชวนมาคอยตามต่อแย่แม้แต่อากาศก็ยังสดชื่นขึ้นมาทีเดียวโคมไฟช่างงดงามยิ่งนะท่านหวังโทษพระเนตรสิพะยะค่ะหวังเฟยทรงเหลียวซ้ายและขวาเช่นนี้เห็นได้ชัดว่ากำลังรอคอยให้พระองค์ปรากฏตัวพะยะค่ะไปตามนางไป
างเจ้าไม่เป็นไรใช่หรือไม่ ขออภัยด้วยข้าไม่ระวังเอง เจ้าลุกขึ้นก่อนเถิด เกิดอันใดขึ้น ตัวข้าได้ขออภัยแล้วเหตุใดพี่สาวจึงต้องผลักข้าด้วย ไม่ใช่นะข้าเปล่าข้าไม่ได้ผลักนางเปิดใช้งานภารกิจที่ 4 ข้อกำหนดภารกิจให้ความร่วมมือกับองค์หญิงเป่ยชิงดำเนินเรื่องจับชู้คาเตียงให้สำเร็จทำให้องค์หญิงเป่ยชิงและฉินชวนอยู่ในห้องเดียวกันตามลำพังและจับชู้สำเร็จองค์หญิงเป่ยชิงที่แท้นางก็คือสร้างกวนหลูอวี่ในเนื้อเรื่องเดิมนางคือสตรีมารยาตัวฉกาจเพื่อทำลายชื่อเสียงของฉินชวนด้วยการแซงหลงใส่เหยียนซีซีเพื่อเข้าใกล้ฉินชวนท้ายที่สุดก็วางแผนให้ทั้งสองอยู่ในห้องเดียวกันตามลำพังแล้วส่งจดหมายบอกเหยียนซีซีให้มาจับชู้คาเตียงช่างเจ้ารีบเพย์ถูกไปนะทำภารกิจสำเร็จอีกเพียง1เจ้าก็จะได้กลับบ้านแล้วสู้ๆแหละเนื้อเรื่องเดิมก็คือให้องค์หญิงเป่ยชิงเช่นเจ้ามาว่างหลุมพรางข้าแล้วช่วยโอกาสสานสัมพันธ์กับฉินชวนท้ายที่สุดก็อาศัยเรื่องจับชู้ทำให้เป็นที่โจษจันไปทั่วเมืองเพื่อให้ฉินชวนสูญเสียคุณสมบัติแม่ทัพนำทัพในเมื่อเป็นภารกิจนั้นข้าก็จะร่วมแสดงละครฉากนี้ไปกับเจ้าใช่ข้าเป็นคนชวนเองแล้วจะทำไมไม่พอใจนั้นหรือข้าจะบอกให้รู้ไว้ข้าคือหวางเฟยสวามีของข้าก็คือท่านหวางหม่อมฉันหลิวรู้อวี่ถวายบังคมท่านหวางและหวางเฟยเพคะมาโคนี้เป็นหม่อมฉันเองที่ไม่รู้กาลเทศะขวางทางเสด็จของหวางเฟยหวางเฟยโปรดอย่ากริ้วเลยเพคะเพราะว่าการที่หวางเฟยกริ้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพคะท่านหวางโปรดอย่าได้ตำหนิพระนางเลยเพคะช่างมารยาทแนบเนียนยิ่งนะเร็วเข้าโกรธข้าสิบีในเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าก็เอ่ยปากขอโทษแล้วพวกเราก็จะไม่เอาความอีกไปนี่จะไปแล้วหรือเจ้าเกลียดชังคนกำเริบเสือบสารที่สุดมิใช่หรือผู้คนจับจ้องมากมายเพียงนี้ท่านจากไปในยามนี้จะไม่เป็นการเสียเกียรติของท่านหวังหรอกหรือเติ้นหวานคิดว่าการดูแลภรรยาคือหน้าที่ของสวามีไปเถิดเดี๋ยวก่อนเมื่อครู่ข้าลองตึกจองดูให้ดีแล้วเรื่องนี้เป็นความผิดของข้าจริงๆตลับชาตินี้แตกเสียแล้วด้านหน้ามีร้านขายเครื่องประทินโฉมพอดีแม่นางหลิวข้าจะพาเจ้าไปซื้อใหม่สักตลับเถิดไปกันเถิดท่านหวางเกิดอันใดขึ้นสตรีผู้นี้คือองค์หญิงแห่งเป่ยชิงไม่ใช่ แม่นางหลิวมิต้องเกรงใจผูกใจชิงได้เลือกได้ตามสบายเลือกเสร็จแล้วพวกเราจะได้มาประชันกันสักค่ะดูสิว่าเราผู้ได้แต่งหน้าได้งดงามกว่ากันพี่หญิงเพียบพร้อมด้วยรูปโฉมหม่อมฉันรูปโฉมธรรมดาสามัญใช่เลยจะกล้าประชันความงามกับพี่หญิงกล่าวเช่นนี้ผิดถนัดต้องประชันกันก่อนจึงจะรู้ผลแต่โบราณพูดยากจะผ่านด่านหญิงงามในเมื่อเหยียนซีซีต้องการประชันเช่นนั้นข้าก็จะได้ฉวยโอกาสนี้เผยความงดงามดึงดูดความสนใจของฉินชวนคราวนี้ต้องทำให้เจ้าชนะอย่างเห็นได้ชัดให้จงได้เจ๊จะยอมทุ่มสุดตัวแล้วหม่อมฉันงูค่ะเหรอแม้แต่ชาติและแป้งผัดหน้าเหล่านี้ก็ยังทาได้ไม่เนียนทำให้ท่านวางต้องขบขันแล้วข้าก็เสร็จแล้วเช่นกันเป็นอย่างไรงดงามหรือไม่ขอพระองค์โปรดตัดสินด้วยเวคะล่ะการแต่งหน้าของแม่นางหลิวงดงามบริสุทธิ์ขับเน้นสง่าราศีให้โดดเด่นยิ่งขึ้นเทว่าการแต่งหน้าของหวางเฟยนั้นดูไร้เดียงสาอ่อนหวานและน่ารักเติ้นหวานคิดว่ากับเหนือกว่าแม่นางหลิวไปอีกขั้นหนึ่งมาแม่นางหลิวเรามาประลองสิ่งนี้กันเถอะหม่อมฉันไม่เหมือนพี่หญิงที่เกิดในตระกูลแม่ทัพปกติแล้วหม่อมฉันรู้เพียงการหยิบพิงเรื่องใช้พละกำลังอย่างนักรบเช่นนี้แท้จริงแล้วยากที่จะเทียบเคียงพี่หญิงได้เพคะมารยาข้างมารยาศาสตร์ไทยยิ่งนักมารยาระดับชาลงจริงชั้นโยเสสร้างได้ดีสตรีที่ทำตัวบอบบางเช่นนี้บุรุษใดบ้างจะไม่ชอบถ้าเฟืองของเราก่อตั้งแคว้นด้วยการทหารวิถีแห่งนักรบฝังลากลึกในสายเลือดยามนี้ชายแดนเหนือถูกลุกลานข้าสตรีทุกคนล้วนเป็นดั่งเช่นหวางเฟยที่มีความเข้าหาด้วยตัวสตรีเช่นนั้นจึงจะน่านับถือยกย่องอย่างแท้จริงฝ่าบาทกลักได้ถูกต้องเพคะหม่อมฉันก็อยากจะเรียนรู้ไว้สักเล็กน้อยมิสู้พระองค์ทรงสอนหม่อมฉันเถิดคนหวางเป็นบุรุษที่มีภรรยาแล้วใครมาสอนหวางเฟยดีกว่าข้าคงไม่ต้องกำลัง
ตั้งสมาธิกันหายใจรวบรวมจิตจับคันธนูให้มั่นช่วงล่างต้องตั้งตรงโอ้ฝีมือยิงธนูยอดเยี่ยมแม่นางหลิวหรือไม่ก็ให้ข้าสอนเจ้าดีหรือไม่ฝีมือยิงธนูของเจ้าเถี่ยเก่งกาจกว่าเปิ้นหวังเสียอีกเหตุใดเล่าแม่นางหลิวไม่อยากเรียนแล้วหรือหม่อมฉันรู้ตัวดีว่าไร้พรสวรรค์อย่ารบกวนเลยดีกว่าเพคะการมีฝ่าบาทเป็นพระสวามีเช่นนี้เคยปกป้องอยู่เคียงข้างคุ้มภัยอันตรายมีหน้าเล่าพี่หญิงจึงใช้ชีวิตได้อิสระเสรีเพียงนี้โดยไม่ประสิประสาต่อโลกเลยเพียงแต่หม่อมฉันกลับรู้สึกปวดใจแทนฝ่าบาทย่อมต้องทำเพื่อพี่หญิงแบกรับภาระหนักอึ้งทุ่มเทไปมากมายสามีภรรยา2 คนย่อมต้องคอยเกื้อหนุนกันหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวเจ้าเห็นเพียงแค่ข้าสอนวางเฟยหญิงธนูข้าคอยดูแลวางเฟยแต่กลับไม่เคยเห็นยามที่นางอยู่กลางท้องพระโลกกล่าววาจาอย่างหาวหาญเสี่ยงชีวิตปกป้องข้าหากกล่าวเช่นนี้ข้าตั้งหากที่ปิดขังวางเฟยมากกว่าจริงสิเปิ้นหวังยังไม่ได้ถามเจ้าเลยว่าอายุเท่าใดแล้วปีนี้หม่อมฉันอายุ22 ปีเพคะอ๋อหากเป็นเช่นนั้นก็ถือว่าแก่มากแล้วนะเจ้าเรียกวางเฟยว่าพี่หญิงคงไม่เหมาะสมน่าเจ็บใจนะเปิ่นกงงดงามอยากเยิ้มถึงเพียงนี้อุตส่าห์ทอดกายเข้าหาชิงชวนผู้นั้นกลับคือเป็นก้อนหินไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อยข้าโมโหแทบตายแล้วชิงชวนนี่มันมีพิษชัดๆข้าละยอมใจไอ้เหลี่ยมนี่จริงๆไม่ยอมเดินตามพอเรื่องเลยสักนิดเจ้าง้ำหยาดเยิ้มขนาดนี้มันยังผิดอยู่ตรงหน้าเจ้ากับเอาแต่เดินวนรอบตัวข้าทำไมกันกับเป็นเหยียนซีผู้นั้นที่ปฏิกิริยาตอบสนองล้วนเป็นไปตามที่คาดไว้ให้ความร่วมมืออยู่หลายคราทำเอาผื่นผงเกือบจะคิดไปว่านางตั้งใจเสนอตัวมาช่วยซิอีกองค์หญิงเปิ่นชิงผู้นี้ก็เพิ่งผ่าไม่ได้เอาเสียเลยไหนว่าเป็นชายเขียวตัวแม่ไงข้าอุตส่าห์สร้างโอกาสให้เจ้าถึงเพียงนี้แล้วเจ้าก็ยังไม่ได้เรื่องอีกหรือดูถ้าตอนนี้แผนการก่อนหน้านี้เกรงว่าคงจะไม่ได้ผลแล้วหากเป็นเช่นนี้ต่อไปภารกิจคงไม่มีทางสำเร็จแน่ต้องเปลี่ยนวิธีใหม่แล้วท่านหมายความว่าหลิวรูอวีผู้นี้ก็คือองค์หญิงเป่ยซิ่งช่างคุณรูอวีไม่ผิดคณะทูตเป่ยซิ่งเข้าเมืองหลวงคานี้ในรายนามนั้นไม่มีชื่อนี้อยู่เลยการที่นางสามารถเข้าเมืองหลวงมาได้อย่างราบรื่นภายในเมืองหลวงย่อมต้องมีสายลับคอยรับมือเป็นแน่ต้องจับตาดูให้ดีพะยะค่ะเพราะว่าแค่สร้างกวนหลูอวีเพียงคนเดียวยังไม่อาจก่อคลื่นลมได้ใหญ่โตถึงเพียงนี้หรอกสิ่งที่เป็นหวังใส่ใจก็คือองค์หญิงเป่ยซิ่งผู้นี้ดูเหมือนว่าจะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของหยวนเจ้าวิฉิงเช่นกันหยวนเจ้าวิฉิงอีกแล้วหรือพะยะค่ะคิดไม่ถึงเลยว่าเจ้านั่นจะทรงอิทธิพลล้นฟ้าได้ถึงเพียงนี้แล้วโอ้ว่าเขาคิดว่าจะใช้เรื่องนี้มาทำให้เปิ้นหวังกับหวังเฟยผิดใจกันได้แต่กลับผ่านลงไม่ว่าเปิ้นหวังจะซ้อนแผนกลับไปพอดีอาศัยโอกาสนี้ทำให้หวังเฟยได้มั่นใจถึงความในใจของเปิ้นหวังยิ่งขึ้นคืนนี้ท่านหวังปกป้องหวังเฟยถึงเพียงนี้หวังเฟยย่อมต้องซาบซึ้งใจเป็นล้นพ้นแน่พะยะค่ะเปิ้นหวังได้ยินจากเสียงในใจของนางกล่าวว่าเปิ้นหวังมีพิษนางยังบอกอีกว่านับถือที่เปิ้นหวังเป็นนักเหลี่ยมแต่เปิ้นหวังเป็นเหลี่ยมตรงไหนนี่อาจจะเป็นภาษาบ้านเกิดของหวังเฟยน่าจะเป็นการชื่นชมท่านหวังว่าซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวพะยะค่ะอ๋อมีเหตุผลหากเป็นเช่นนั้นในใจของเปิ้นหวังเจ้าก็เป็นนักเหลี่ยมเช่นกันท่านหวังชมเกินไปแล้วกระหม่อมมีกล้ารับพระองค์ต่างหากที่เป็นนักเหลี่ยมพูดได้ดีมาเปิ้นหวังประทานชาให้เจ้าหนีจอขอบพระทัยนักเหลี่ยมพะยะค่ะเมื่อวานนี้เสียมารยาทไปมากข้าน้อยตั้งใจจะมาขออภัยถึงจวนคิดไม่ถึงว่าพี่สาวจะเป็นฝ่ายเชิญมาเสียเองเกรงใจอันใดกันข้ากับแม่นางหลิวคุ้นเคยกันตั้งแต่แรกพบช่างเป็นสตรีที่โง่เขลาเสียจริงช่วยประหยัดแรงปืนกงไปได้มากแม่นางหลิวข้าจะพาเจ้าไปดูทางด้านหน้าได้ทีเจ้าคะท่านหวังสืบประวัติแน่ชัดหมดแล้วพะยะค่ะสายลับเป่ยซิ่งในเมืองหลวงล้วนตกอยู่ในกำมือของพวกเราแล้วหยวนเจ้าวิฉิงผู้นี้ตอนนี้มีเบาะแสอันใดบ้างหรือไม่ยังคงไร้เบาะแสพะยะค่ะเช่นนั้นก็ดีงั้นก็รอคอยให้แม่นางหลิวผู้นี้ลงมือเถอะหวังเฟยมีแผนการอันใดอีกเปิ้นหวังได้ยินจากเสียงในใจของหวังเฟยว่าแม่นางหลิวผู้นี้จะแซงทำเป็นตกน้ำก็หลอกให้เปิ้นหวังดูแลนางจากนั้นหวังเฟยค่อยเข้ามาลองตะโกนจับจูเพื่อมาตัวให้ดิ้นไม่หลุดเช่นนั้นคนรับมือเช่นไรดีพะยะค่ะเปิ้นหวังย่อมมีแผนรับมือ
สถานที่นี้ช่างเหมาะสมนักเพียงแค่หาที่เหมาะแซงทำเป็นถูกสตรีโง่ขลาผู้นี้ขับตกน้ำอุทยานแห่งนี้ช่างเงียบสงบงดงามในขณะยังมีปลาท้องแหววกว่าอีกด้วยท่านวางเฟยครองรักกันที่นี่ช่างทำให้ข้าน้อยอิจฉายิ่งนักเจ้าค่ะหากแม่นางชื่นชอบวันหน้าก็มาบ่อยๆสิยังมัวมาชักช้าอึดอัดอันใดอยู่อีกช่างเถอะคงต้องให้ข้าลงมือเองแม่นางหลิวเจ้าดูทางนั้นสิอันใดหรือเจ้าขาลงไปซะกะอีโอ้ยลงไปซะเถอะเจ้าแม่นางหลิวต่อให้ปลาจะน่ารักเพียงใดเจ้าก็ลงน้ำไปเช่นนั้นไม่ได้นะหม่อมฉันทำผิดอันใดหรือวางเฟยเหตุใดหวังเฟยต้องถีบหม่อมฉันตกน้ำด้วยข้าถีบหรือเช่นนั้นเมื่อคู่คงเป็นเพราะข้าคันเท้าขึ้นมาจึงอดใจไม่ไหวอยากสัมผัสแม่นางหลิวบรรทายอันงดงามของเจ้าขออภัยจริงๆเจ้ารีบขึ้นมาเถิดปลาอยากจะจับใครเอาได้ท่านหวังท่านรีบพยุงแม่นางหลิวขึ้นมาแล้วพากลับเข้าห้องเถิดจะได้ตรวจดูอาการและจับชีพจรให้นางข้าจะไปเตรียมน้ำชาต้มสุกมาให้ก็เดี๋ยวข้ามาละท่านหวังภารกิจสั่งให้ข้าจับชูเช่นนั้นเพียงแค่ปล่อยให้พวกเขาสองคนอยู่ร่วมห้องกันแล้วข้าค่อยบุกเข้าไปในห้องยืนการกล่าวหาว่าพวกเขาเป็นชายโฉดหญิงชั่วเท่านี้ก็สิ้นเรื่องแล้วไม่ใช่หรือช่างปราดเปรื่องยิ่งแล้วสมกับเป็นข้าจริงๆรสชาติไม่เลวเลยไปจับชูดีกว่าดีล่ะพวกเจ้าคู่ชายโฉดเหตุใดจึงมีเจ้าเพียงผู้เดียวเฉินชวนไปที่ใดแล้วเฉินชวนอยู่ด้านนอกไม่ใช่สิเจ้ากำลังทำอันใดอยู่เนี่ยจับชีพจรผ่านเฟ้นได้ไม่ใช่สิเส้นได้จำเป็นต้องใช้ยาถึงเพียงนี้เชียวหรือท่านจะสัมผัสถึงชีพจรได้หรือชายหญิงแตกต่างถ้าเฟิ่นหวังกับแม่นางหลิวอยู่ร่วมห้องเดียวกันย่อมหลีกเลี่ยงเขาคนหาไม่ได้ระมัดระวังไว้บ้างย่อมดีกว่าเอ้ยวางเฟยจะไปยกน้ำชามาให้นี้ใช้หรือมีไฟเถิดเดี๋ยวจะเย็นชื่อเสียก่อนเจ้าจิ้งจอกเจ้าลี่ปกติไม่เห็นจะสำรวมปานนี้วันนี้กับแซงทำตัวเคร่งครัดเจ้าดิไม่ได้การขืนเป็นเช่นนี้ต่อไปภารกิจคงมีอาจลุล่วงจำต้องใช้ไม้แข็งเสียเนววางเฟยทรงเกรงใจไปแล้วเพคะอันที่จริงหม่อมฉันนอนคงรับรองได้เพคะเช่นนั้นจะได้อย่างไรความสัมพันธ์ของพวกเราคุยถูกคอแล้วกับสหายเก่าสนิทสนมดั่งพี่น้องจำต้องนอนร่วมห้องเดียวกันหากเจ้าไปนอนห้องอื่นเพลงการของข้าจะทำอย่างไรเล่าเช่นนั้นหม่อมฉันนอนที่นี่ท่านหวังจะบรรทมที่ใดเล่าเพคะเขาบรรทมที่ห้องอักษรช่างเขาเถิดยามนี้ก็ดึกมากแล้วพวกเราไปพักผ่อนกันเถิดโอกาสที่หยันซิซี่ไม่อยู่ไปที่ห้องอักษรพอดีเพื่อยั่วยวนฉินชวนเสียหน่อยท่านหวังคุณหนูบอกว่านางรู้สึกมีสบายตัวรีบเสด็จไปทอดพระเนตรเถิดเพคะมีสบายตัวหรือเกิดอันใดขึ้นคนเล่านี่ล่ะชายฉุดหญิงชั่วอย่างพวกเจ้าคนเล่าท่านหวังวายคนเล่าหยินซีช่างวางแผนได้ดีนักนะปืนกงประเมินน้ำต่ำไปจริงๆเมื่อคืนล้างปืนกงไว้ข้างกายก็เพื่อจับตาดูข้าจากนั้นยังคำนวณได้ว่าข้าจะล็อกไป
ที่ห้องของฉินชวนนางกลับนำหน้าไปก้าวหนึ่งเรียกตัวฉินชวนไปที่ห้องของนางเองทำเอาปืนกงต้องคว้าน้ำเหลวแถมยังต้องเสียแรงขอโทษและอธิบายอีก ใต้เท้าเช่นนั้นต่อไปพวกเราจะทำอย่างไรดี ใช้วิธีธรรมดาถึงยากจะได้ผลเช่นนั้นก็อย่าหาว่าปืนกงต้องลงมืออย่างโหดเหี้ยมก็แล้วกัน ท่านหวางมีคนส่งจดหมายน้อยมาพะยะค่ะในที่สุดก็ทนไม่ไหวแล้วสินะเช่นนั้นเปิดหวังจะไปพบเสียหน่อยดูซิว่าจะสามารถสืบหาล่องรอยของหยวนเจ้าหวีฉิงได้หรือไม่ไปยะค่ะแย่แล้วขืนเป็นเช่นนี้ต่อไปภารกิจคงไม่มีทางสำเร็จแน่สหายอะไรช่างเป็นตัวถ่วงนักฉินชวนเก้าพิรคุณเพียงทัศจันยาบุรุษก็แล้วไปถ้าอุตส่าห์หลอกเขามาที่ห้องได้แล้วเจ้าสร้างกวนหลัววียังจะวิ่งออกไปทำไมอีกคราวนี้เกรงว่าคงต้องยอมจำนนกังคันเสียแล้วคนโหลเมื่อคืนมีจดหมายน้อยตกอยู่ที่หน้าประตูเจ้าค่ะสวรรค์เช่นนี้ยังพลิกกระดานได้อีกสหายรักถ้าดูคนไม่ผิดจริงๆเอ๊ะคุณหนูท่านจะไปที่ไหนเจ้าคะไปจับชู้แม่นางหลิวกล่าวว่ามีเรื่องเกี่ยวกับวังเฟยบัดนี้กล่าวมาได้แล้วฝ่าบาทจะทรงรีบร้อนไปใหญ่ลงลิ้มรสน้ำชาที่หม่อมฉันเตรียมไว้ให้ก่อนเถิดเพคะอ๋อชาดื่มหมดแล้วแบบนี้คงกล่าวได้แล้วก็มังภายนอกเล่าลือกันว่าท่านหวางกับหวางเฟยส่งม้างเหมือนกันคิดไม่ถึงเลยว่าท่านหวังจะทรงปฏิบัติต่อหวางเฟยด้วยความห่วงใยถึงเพียงนี้ช่างทำให้หม่อมฉันอิจฉายิ่งนักเพคะเปิ้นหวังก็คิดไม่ถึงเช่นกันแม่นางหลิวดูบอบบางเพราะว่ากับไม่ธรรมดาเลยเปิ้นหวังควรจะเรียกเจ้าว่าสร้างควรหลัววีท่านดูท่าปืนกุ้งยังคงประเมินท่านต่ำไปเพราะว่าในเมื่อท่านล่วงรู้ฐานะของข้าแล้วเหตุใดจึงยังมาตามนัดอีกแม่นางหลิวไว้ต้งแซงโอเคละทั้งที่รู้กระจ่างที่เปิดวางมาในวันนี้ก็เพื่อเรื่องเดียวเท่านั้นหยวนเจ้าวีสิงตกลงแล้วคือผู้ใดหยวนเจ้าวีสิงหยวนเจ้าวีสิงคือผู้ใดกันองค์หญิงกัดเรื่องอันใดอยู่หรือเรื่องดำเนินมาถึงเพียงนี้เจ้ายังคิดจะปิดบังแห่งเขาอีกหรือดูท่าแล้วฐานะของหยวนเจ้าวีสิงผู้นี้คงจะเหนือกว่าที่เปิดหวังคาดการไว้สินะแต่เจ้าคิดหรือว่าเปิดหวังจะยอมรามือเพียงเท่านี้ที่นึกคุณนะแผนการเดิมของเปิ้นกงเพียงแค่อยากหลอกใช้เหยียนซีทำให้เจ้าเสื่อมเสียชื่อเสียงจนยากจะนำทับได้เพราะว่าในเมื่อเจ้ามองออกแล้วเช่นนั้นก็อย่าหาว่ากงไร้ป่านี้ก็แล้วกันทหารคนที่องค์หญิงทรงรอในวันนี้เกรงว่าจะรอเกือบเสียแล้วเดี๋ยวก่อนเจ้าเหตุใดเจ้าจึงยังลุกขึ้นยืนได้อีกเมื่อครู่ในน้ำชานั้นเห็นอยู่ว่าฝีมือการวางยาของเจ้าหากเทียบกับหวังเฟยแล้วช่างห่างฉันกันนักเจ้าเทียลงมือขอรับตามบทละครของข้าฉากจับชู้ก็ต้องเกิดขึ้นที่เรือนสวยเสียวนไปเวียนมาเนื้อเรื่องก็กลับมาจุดเดิมไม่ใช่หรือไม่ได้การจับชู้ก็ต้องมีท่าทีของการจับชู้กลางวันซิกแซกฟ้าสว่างกระจ่างแจ้งชายหญิงโฉดชั่วเช่นพวกเจ้ากล้าลักลอบคบชู้กรี๊ดโธ่จบสิ้นแล้วพังพินาศหมดแล้วไหนว่าจะเป็นกุณาลีพิฆาตเล่าบัดนี้กลับกลายเป็นกุลทุกขกายไปเสียแล้วองค์หญิงเป่ยชิงถูกจับกุมสร้างคนหลูอวีนี้ภายภาคหน้ายังมีบทบาทอีกไม่ใช่หรือเรื่องเราผิดเพี้ยนไปหมดแล้วข้าควรทำเช่นไรดีสุกวนบอกมาเดี๋ยวนี้เรื่องราวเหล่านี้กับนิยายที่ข้าประพันธ์ไว้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเจ้าแน่ใจหรือว่าไม่มีอันใดผิดพลาดตราบใดที่ท่านนี้ได้เป็นฝ่ายเปลี่ยนแปลงเรื่องราวก็มิจำเป็นต้องกังวลโปรดตั้งใจปฏิบัติภารกิจต่อไปเจ้าก็เอาแต่กล่าวว่าจะซ้ำซากเช่นนี้ข้าจะมีเจ้าไว้ทำไมกันกลับไปเสียเถอะไม่ถูกสิในเรื่องนี้ย่อมต้องมีเงื่อนงำแน่ข้าจะไปสืบดูเอง
หม่อมฉันพ่ายแพ้ด้วยน้ำมือของใต้เท้ายอมจำนนด้วย ใจจริงใต้เท้าเป็นถึงวินยูชนผู้ขาเผยฉันจึงตัดใจรังแกสตรีอ่อนแอเช่นข้าให้ได้ความลำบากเล่าต้องแคว้นทำศึกสงครามมีแบ่งแยกบุรุษสตรีแบ่งแยกเพียงมิตรและศัตรูหากเปิ้นวางมีความเห็นใจต่อเจ้าแม้เพียง1 ส่วนนั่นย่อมหมายถึงการทรยศเหล่าทหารกล้าแห่งต้าเฟิงถึง10 ส่วนเจ้าคิดว่าเปิ้นหวังจะเลือกหนทางใดเป็นกงคือองค์หญิงแห่งเปซิ่งตามทางเบียนทางการทูตแล้วก็ไม่ควรได้รับการปฏิบัติเช่นนี้คณะทูตเป่ยซิงเยือนเมืองหลวงคานี้ในรายนามคณะทูตถามีนามของสร้างกวนหรูอวีอย่างเจ้าไม่ในเมื่อไร้ซึ่งนามในบัญชีเปิ้นหวังก็เพียงจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยผู้หนึ่งเท่านั้นคนของสำนักเยาวชนแห่งขาล้วนถูกเจ้ากวาดล้างจนสิ้นซากแผนการของเปิ้นกงก็ถูกเจ้ามองออกจนทะลุกูกูรูเจ้ายังต้องการสิ่งใดจากข้าอีกหยวนเจ้าวิสิงข้าบอกแล้วไงว่าข้าไม่รู้เรื่องอันใดเกี่ยวกับหยวนเจ้าวิสิงทั้งสิ้นจะไม่ยอมปิดปากใช่หรือไม่ทหารเจ้าคิดจะทำอันใดหากยังดื้อไม่ยอมเปิดปากก็อย่าหาว่าเปื่อนวางไร้ความป้านี้ต่อเจ้าก็แล้วกันข้าไม่รู้เรื่องอันใดเลยจะให้ข้ากล่าวสิ่งใดเล่าลงทันข้าไม่รู้จริงๆว่าใครคือหยวนเจ้าวิชิงโอ้ยช่วยด้วยไม่นะองค์หญิงเปิดชิงผู้นี้แม้จะเป็นสตรีช่วยด้วยคิดไม่ถึงเลยว่าจะใจแข็งถึงเพียงนี้โดนทันทรมานสารพัดก็ยังไม่ยอมปิดปากชิงชวนบอกแสของหยวนเจ้าวิชิงเจ้าต้องตายไม่ดีแน่นายิ่งเป็นเช่นนี้ช่วยด้วยก็ยิ่งพิสูจน์ได้ว่าตัวตนของหยวนเจ้าวิชิงนั้นสำคัญยิ่งถึงขั้นที่องค์หญิงยังต้องช่วยปกปิดน่าเสียดายนะที่พลังของเปิ้นหวางไล่ผลกับผู้อื่นไม่อาจได้ยินความลับในใจของนางได้โดยตรงมีเช่นนั้นคงต้องไปหาวางเฟยเพื่อสืบดูอีกสักหน่อยหยวนเจ้าวิสิงนี่ใครกันฟังดูไม่เหมือนคนดีเลยทำไมถึงคุณหูหนักนะหยวนเจ้าวิสิงหยวนเจ้าวิสิงเนื้อเสียงดื่มเพื่อนนี้หวังเฟยทำอาหารมากมายเต็มโต๊ะลำบากเจ้าแล้วโธ่นิดใดๆไม่ลำบากเท่าท่านหวังหรอกเพคะหากไม่ได้ท่านข้าคงไม่รู้เลยว่าหลิวหลู่อวี่จะเป็นคนของเป่ยชิงนางคือองค์หญิงแห่งเป่ยซิ่งรอบแฝงตัวเข้ามาในเมืองหลวงมีแผนการใหญ่หลวงนักแต่ยังดีที่เปิ้นหวางได้จับกลุ่มตัวนางไว้แล้วเบื้องหลังของนางดูเหมือนจะมีผู้บงการอยู่ขณะนี้กำลังไต่สวนค่ะยังมีผู้บงการอีกหรือเหตุใดหรือว่าหวางเฟยมีความคิดเห็นอันใดเรื่องนี้ไม่มีเพคะไม่ถูกสิเนื้อเรื่องช่วงนี้มีแค่สร้างกวนหลู่อวีไม่มีใครอื่นแล้วนี่นะท่านเจ้าก่อนก็ไม่มีอะไรหรอกจริงสิท่านหวังอูนี้ท่านเคยได้ยินชื่อแปลกๆบ้างหรือไม่อย่างเช่นคนที่แซ่หยวนไม่เคยได้ยินทำไมหรือว่าหวางเฟยมีสหายแซ่หยวนไม่มีเพคะข้าก็ไม่มีเมื่อครู่ท่านอยากพูดอะไรหรือไม่มีอะไรหวังเฟยย่อมมีสิ่งใดอยากจะกล่าวอีกหรือไม่ข้าก็ไม่มีทานข้าวเถิดทานข้าวอะไรทานข้าวข้าบอกแล้วไงข้าไม่รู้จริงๆว่าใครคือหยวนเจ้าวิชิงหากเจ้าคิดว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหยียนซี่เหตุใดเจ้าจึงไม่ไปถามหวังเฟยของเจ้าโดยตรงเล่าเรื่องนี้ไม่ใช่กงการอะไรของเจ้าเปิ้นหวังจะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายเรื่องของหยวนเจ้าวิชิงตกลงเจ้าจะพูดหรือไม่พูดข้าไม่รู้จริงๆว่าใครคือหยวนเจ้าวิชิงยังไม่ยอมพูดใช่หรือไม่ดีเจ้าเทียพยาฟ้าข้ากดข้าพูดแล้วหยวนเจ้าวิชิงนะหรือเขาคือคนของเป่ยชิงจากสำนักเจ้าราชนของเราจอมพูดก็ดีแล้วเช่นนั้นเปิ้นหวังขอถามเจ้าเขาใช้วิธีการใดจึงสามารถทำให้เหยียนซี่ยอมทำงานให้เป่ยชิงของพวกเจ้าได้เหยียนซี่ทำงานให้พวกเราหรือยังกล้าแซงโง่อีกหรือใช่เหยียนซี่ทำงานให้พวกเรานั่นแหละคือว่า
เหยียนซีซีนะนางลุงหลงบุรุษลูกงามหยวนเจ้าวิถิงหยวนเจ้าวิถิงจึงใช้ชุดนี้เป็นเครื่องมือทำให้นางยินยอมพร้อมใจรับใช้เขาท่านก็รู้ดีเรื่องของชายหญิงมาขอเพียงมีใจปฏิบัติเพื่อชายคนรักแล้วย่อมยินดีทำทุกสิ่งต่ำถามยิ่งนักหยวนเจ้าวิถิงผู้นี้หน้าตาเป็นเช่นไรไม่น่าหล่อเหลาดังยุสง่างามเหนือสามัญรูปลักษณ์โดดเด่นแต่แน่นอนว่าหากเทียบกับใต้เท้ายังห่างฉันหนักห่างฉันยังรักเปิ้นหวานจะถามเจ้าอีกป้าแดงคือผู้ใดหาป้าแดงเขาทั้งสองคือแม่สื่อแล้วคุกใต้ทะเลคือสถานที่ใดอีกคือสถานที่พบรักของพวกเขาสองคนจีกงเป่าคือสิ่งใดหงเท่นใจแล้วนิมิตชั่วร้ายเล่านิมิตชั่วร้ายหรือนิมิตชั่วร้ายท่านปล่อยข้าไปเถิดข้าแต่งเรื่องไม่ออกแล้วจริงๆข้าไม่รู้จริงๆช่างเถิดรู้เพียงเท่านี้ก็พอแล้วหรือว่าหว่างเฟยจะมีสหายแท้หยวนนั้นหรือไม่มีข้าก็ไม่มีเช่นกันเหยียนซีซีนั้นนางลุงหลงบุรุษรูปงามหยวนเจ้าวิถิงจึงใช้เรื่องนี้เข้าหาตัวนางทำให้นางยินยอมพร้อมใจทำตามคำสั่งเขาท่านก็รู้ดีเรื่องระหว่างชายหญิงขอเพียงมีใจปฏิพัติเพื่อชายคนรักแล้วย่อมยินดีทำทุกสิ่งไม่มีเหตุผลเอาเสียเลยเขาไม่ได้ยินคำว่าเนื้อเรื่องเดิมมาจากที่ใดหรือว่าเป็นข้าที่เผลอหลุดปากพูดออกไปตอนไหนก็ไม่ถูกนี่นะหรือว่าข้าจะคิดมากไปเองหยวนเจ้าวิถิงที่เขาเอ่ยถึงจะไม่ใช่เนื้อเรื่องเดิมอย่างที่ข้าคิดกันนะไม่ได้การต้องถามให้กระจ่างเสี่ยวเอาสุรามาอีกขอรับหากเจ้าใส่ใจเปิ้นหวางจริงๆเหตุใดจึงต้องปิดบังแทนผู้อื่นดูถ้าเปิ้นหวางช่างเข้าใจความรู้สึกผิดไปเองจริงๆชิงชวนป้าจริงเจ้าทำอันใดของเจ้าเนี่ยดื่มคนเดียวมากมายเพียงนี้เจ้ามาทำไมข้ามีเรื่องจะถามเจ้ามีเรื่องจะถามข้าหรือตอนนี้เจ้าเพิ่งจะนึกเป็นห่วงสร้างกวนหลัววีขึ้นมาหรือเจ้ากลัวว่าเปิ้นหวังจะไต่สวนเจอผู้ที่อยู่เบื้องหลังนางใช่หรือไม่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังอันใดกันยังจะปิดบังอยู่อีกคนผู้นั้นหน้าตาดีหรือไม่ผู้ใดกันคิดว่าทรงจะลูกหามยิ่งนักมิเช่นนั้นจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะทำให้เหยียนซีซีอย่างเจ้ายอมทุ่มเทถึงเพียงนั้นเจ้าเลิกเสแสร้งได้แล้วเปิ้นหวางนั้นต้องรู้หมดสิ้นแล้วทั้งสถานที่พอดรักทั้งของเท่นใจทั้งเรื่องที่ป้าแดงเป็นแม่สื่อป้าแดงมีน้าเล่าในคืนเข้าหอเจ้าถึงได้วิ่งหนีตะเลิดไปตั้งแต่เลขเจ้าก็คิดวางแผนไว้แล้วว่าจะรักษาความบริสุทธิ์นางหยกเพื่อเขาเจ้ากลัวเขาจะหึงหวงใช่หรือไม่ข้ากลัวผู้ใดหึงหวงกันข้าว่าท่านคงดื่มมาไปจริงๆแล้วเหตุใดข้าถึงฟังไม่รู้เรื่องเลยสักประโยคฟังไม่รู้เรื่องนั้นหรือดีเช่นนั้นเปิ้นหวังจะบอกเจ้ามันพวกมากๆไม่รู้จักพอสติหลายใจกินในชามแต่มองในหมูท่านหมายความว่าอย่างไรผู้ใดเป็นสติหลายใจกันอย่าคิดนะว่าท่านเมาหมายแล้วจะพูดจ้าเหลวไหลได้ท่านคิดว่าตัวเองเป็นใครกันข้าเป็นใครนะหรือเจ้าว่าข้าเป็นใครเล่า
ข้าคือสวามีของเจ้า นั่นไม่นับเป็นเพียงสวามีในนามเท่านั้น ในที่สุดเจ้าก็พูดความในใจออกมาแล้วสินะเช่นนั้นนับแต่วันนี้ไปเจ้ากับข้าก็จุแตกปิ่นหักตัดขาดกันหยิกขาด ได้เป็นปัญญาชุนเสียด้วย เอาตามที่ท่านว่า ตัดก็ตัด ตัดก็ตัดระวัง จัดการพวกมัน พวกมันพุ่งเป้ามาที่ข้าเจ้าจงรีบหนีไป แล้วท่านเราจะทำเช่นไร หากยังรักตัวกลัวตาย ก็จงปล่อยตัวองค์หญิงเสีย อย่าได้หวังว่าข้าจะปล่อยหากแน่จริงก็จงเข้ามาหาปืนวาง ดื้อด้านร้นหาที่ตาย หนีไป ไปสิ มือสังหารแห่งเฟยชิงเหล่านี้ล้วนมุ่งเป้ามาที่ฉินชวนถ้าอยู่ไปก็มีแต่จะเป็นตัวถ่วงอีกทั้งฉินชวนคือตัวเอกในนิยาย แม้จะโชคร้ายแต่ย่อมไม่มีทางตายแน่เพราะว่ายามนี้เนื้อเรื่องก็แปรเปลี่ยนไปหมดหากแมนรีบลงไป ท่านหวังรีบหนีไปเร็วเข้า ข้าหน่วยมาช่วยช้าไปขอท่านหวังปู่ประทานอภัย ตามไปอย่าให้เหลือรอดแม้แต่ผู้เดียว พะยะค่ะตามไปขอรับ ท่านไม่เป็นทันใจใช่หรือไม่ ข้าไม่เป็นไร เรื่องเราถึงเพียงนี้ยังจะว่าไม่เป็นไรอีกท่านจะอวดเก่งไปถึงไหนกัน กันมองข้าทำไม บนหน้าค้าไม่มีดอกไม้เสียหน่อย เจ้างดงามกว่าดอกไม้ปืนวางอยากมองตลอดไป ข้าพันแผลเส้นนี้ได้หรือไม่ ถ้ายังเจ็บอยู่หรือไม่ มีเป็นไรก็แค่แผลเล็กน้อยเท่านั้น ก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าเปิ่นหวังเป็นเพียงสามีในนามไม่ใช่หรือเหตุใดจึงเสี่ยงตายกลับมาช่วยเปิ่นหวังเล่า นั่นมันคนละเรื่องกัน ข้ามีเมตตาธรรมพดุงคุณธรรมมิได้หรือ มาถึงขั้นนี้แล้วยังไม่ยอมรับอีกหรือว่าชอบข้า ผู้ใดชอบท่านกันข้าเป่าเสียหน่อยขออภัยด้วยข้าทำให้ท่านเจ็บใช่หรือไม่ล้วนเป็นเพราะท่านผู้จาเหลวไหล ข้ามิได้พูดเหลวไหลงานชุมนุมกวีในหวังเป็นผู้ใดที่เสี่ยงตายปกป้องคืนเข้าหอแล้วเป็นผู้ใดที่เริ่มจงผิดก่อน งั้นไม่นับท่านยังช่วยโอกาสตอนข้าเมาแอบจุงผิดข้า เช่นนั้นตอนที่ข้าแอบจุงผิดเจ้าแกล้งหลับอยู่ชัด ข้าไม่รู้ว่าท่านพูดเรื่องอันใดในใจซ่อนเล้นความรู้สึกได้แต่สองตาไม่อาจปิดบังผู้คนบัดนี้ข้าทั้งหัวใจและสายตามีเพียงเจ้าเจ้าเล่าเจ้ามีความรู้สึกอย่างไรเนื้อเรื่องเดิมมียายผู้แต่งที่แท้ข้าก็เป็นเพียงคนในโลกแห่งหนังสือเป็นเพียงตัวละครที่นางสั่งขึ้นความจริงกลับเป็นเช่นนี้หรือเจ้าเป็นทันใดไปไม่เป็นไรใช่หรือไม่ ภารกิจก่อนหน้าล้มเหลว บัดนี้เริ่มภารกิจใหม่แล้ว เป้าหมายภารกิจลอบสังหารชินชวน อันใดนะ ระยะเวลาภารกิจ 24 ชั่วโมงหากภารกิจลุล่วงจะรวบรวมชิ้นส่วนกับเมืองได้ครบและอวนคืนสู่โลกแห่งความเป็นจริงหากภารกิจล้มเหลวเจ้าจะถูกทำลายล้างจนสิ้นซาก เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ทำเจียงเลยดีข้าต้องการกลับไปโลกแห่งความเป็นจริงก็ต้องทำภารกิจให้หลุดล่วงถ้าจะทำภารกิจให้หลุดล่วงก็ต้องสังหารชินชวนแต่ทว่าเท่าที่ต่อข้าถึงเพียงนี้มีเพียงช่วยชีวิตข้าไว้
ซ้ำยังบัดนี้ทั้งหัวใจและสายตาของข้าล้วนมีแต่เจ้าแล้วเจ้าเล่าเจ้ามีความรู้สึกเช่นไรก็แต่ทว่าหากไม่สังหารเขาภารกิจย่อมล้มเหลวผู้ที่ต้องตายก็คือข้านะเวลานับถอยหลังเหลือเพียง12 ชั่วโมงเวลาภารกิจผ่านไปครึ่งนึงแล้วโปรดเร่งลงมือฟิวยามนี้ท่านหวังอยู่ที่ไหนรู้ท่านหวังกำลังล่ำสุราอยู่ที่เรือนหลังเจ้าค่ะหยวนจะวิสิงเนื้อเรื่องเดิมช่างน่าขำนักที่แท้เรื่องนี้ก็เป็นเพียงเรื่องตลกขบขันท่านหวังอาการบาดเจ็บของท่านยังไม่หายดีการดื่มสุราไม่เป็นผลดีต่อโอรกายพะยะค่ะถ้ากลัวอันใดอย่างไรเสียล้วนเป็นของปลอมเจ้าก็เป็นของปลอมแม้แต่เปื่อนหวางผู้เป็นหวางนี้ก็ยังเป็นของปลอมโลกทั้งใบนี้ล้วนเป็นของปลอมทั้งสิ้นท่านหวังโปรดหยุดดื่มเถิดพะยะค่ะหากหวังเฟยทรงทราบจะทรงเป็นห่วงได้หวังเฟยหรือบางทีความรู้สึกที่นางมีต่อเปื่อนหวางก็คงเป็นของปลอมเช่นกันท่านว่าท่านเมาแล้วใช่หรือไม่พะยะค่ะสิ่งที่ท่านตัดมาก็หม่อมฟังไม่เข้าใจเลยพะยะค่ะท่านว่าวางเฟยสดิดมาแล้วพะยะค่ะเจ้ามาแล้วหรือมีธุระอันใดหม่อมฉันได้ยินมาว่าท่านหวังทรงดื่มสุราอยู่ที่นี่ประจวบเหมาะกับในห้องหาสุราเลิศฝึกพกขวดหนึ่งจึงรีบนำมาถวายเพคะไม่เป็นไรหรอกอย่างไรเสียเจ้าก็เป็นเพียงตัวละครในนิยายของฉันถึงตายไปก็ไม่ใช่เรื่องจริงไม่เลวอย่างไรเสียเปื่อนหวังก็เป็นเพียงบุคคลที่ถูกสร้างขึ้นจากปลายผู้กันของเจ้าชีวิตนี้เดิมทีเจ้าก็เป็นผู้มอบให้ต่อให้ต้องคืนให้แก่เจ้าจะเป็นไรไปเล่าดีในเมื่อเป็นน้ำใจของวางเฟยข้าก็จะยอมสละชีพดื่มเป็นเพื่อนอย่านะอย่าพึ่งข้าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าสุรานี้เสียแล้วดื่มไม่ได้ข้าขอเก็บไปก่อนนะอาการบาดเจ็บของท่านยังไม่หายดีอย่าเพิ่งดื่มสุราเลยพักผ่อนให้มากเถิดเพื่อครูนาเห็นอยู่ชัดๆว่ากำลังจะลงมือสำเร็จแล้วเหตุใดจึงเปลี่ยนใจกระทันหันท่านหวังเฟยทรงเป็นห่วงท่านนะพะยะค่ะลาวเป็นห่วงข้าหรือมิใช่เพียงหวังเฟยยังมีข้าน้อยและคนทางจวนหวังทุกผู้ทุกคนล้วนเป็นห่วงท่านหวังพะยะค่ะสิ่งที่ท่านหวังตัดเมื่อคู่เรื่องจริงเรื่องเท็จอันใดข้าน้อยฟังไม่เข้าใจ
แต่ข้าน้อยรู้เพียงว่าความจงรักภักดีที่ข้าน้อยมีต่อท่านหวังเป็นของจริงพะยะค่ะความรักที่หวังเฟยมีต่อท่านหวังยิ่งเป็นของจริงพะยะค่ะงั้นสิต่อให้โลกทั้งใบจะเป็นเพียงภาพลวงตาแต่ความรู้สึกที่นางมีต่อเปิ่นหวังล้วนเป็นความจริงใจเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเจ้าเจียฮะยักษ์สาขอบใจเจ้ามาบอกว่าเปิ่นหวังยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องให้เจ้าช่วยอย่าพึ่งหยานซีซีกับลงควรทำเช่นใดดีเนี่ยหวังเฟยท่านหวังมีธุระเชิญท่านไปพบพระยะค่ะถึงหรือยังเหตุใดจึงต้องให้ข้าปิดตาด้วยเล่าเจ้าเถียบัดนี้ถอดออกได้แล้วนี่คือวันนี้คือเทศกาลชี้สีตามที่ตาเฟิงของเรามีธรรมเนียมกำหนดไว้เราคู่รักและสามีภรรยาทุกปีจะมาอยู่ร่วมกันปล่อยโคมผงเบงอธิษฐานให้ของผูกกันตลอดไปพวกเราก็มาปล่อยสักดวงเถิดได้สิมีลืมกันงดงามหรือไม่งดงามยิ่งทูว่ามีเพียงดวงเดียวดูเหนียวได้ไปบ้างเช่นนั้นเจ้าลองมองขึ้นไปสิโคมหงเบ้งมากมายเพียงนี้อ๋องดงามเหลือเกินนั่นสิงดงามเหลือเกินของเหล่านี้ท่านเป็นผู้จัดเตรียมทั้งหมดหรือใช่แล้วสองเราไม่เป็นสามีภรรยากันแล้วทว่าการเข้าหอครั้งนี้กับคลาดเคลื่อนมาหลายครั้งเจ้ายังจำได้หรือไม่การเข้าหอครั้งแรกก็คือที่แห่งนี้ยามนั้นเจ้าถึงกับชี้หน้าเปิ่นหวังแล้วกล่าวว่ามิได้สนใจในตัวเปิ่นหวังแม้แต่น้อยจากไปแล้วยังหวนกลับมาดึงดันจะเข้าหอกับเปิ่นหวังให้จงได้ท่านยังจะกล้าพูดอีกหรือตอนนั้นเพื่อจะได้เข้าหอกับท่านข้าถึงกับยอมสละจุมพิษแรกไปเชียวนะผิดใดเล่าของเจ้าคือจุมพิษแรกแล้วของเปิ่นหวังไม่ใช่หรือไรเอาเถิดถือว่าหายกันสุรามงคลฟ้องแขนข้าก่อนถือว่าไม่นับวันนี้พวกเรามาดื่มชดเชยกันอีกจอกเถิดมาเถิดเจ้าล่วงรู้หรือไม่เปิ่นหวังไม่เคยข้าคิดมาก่อนเลยว่าจะได้พันพบผู้ที่กล้าประกบริมฝีปากวางยาเปิ่นหวังเช่นนี้ภายหลังเปิ่นหวังกับตบหลุมรักนางเข้ารักใครอย่างเล่าร้อนถึงเพียงนี้จนยากจะตัดใจลงได้นั่นสินะคะวาสนาระหว่างผู้คนช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักราวกับเรื่องราวในนิทานปามปาเช่นนั้นหรือเพคะใครยิ่งกว่านิยายเสียยิ่งกว่านิยายอีกสิ่งนี้คือหยกพกประจำตระกูลของเปิ่นหวังความหมายของหยกพกชิ้นนี้คือแม้เป็นตายภาคจากท้ายสุดย่อมได้หวนคืน
แม้นเป็นตายภาคจะท้ายสุดย่อมได้หวนคืนค่ำคืนนี้พวกเรายังมีอีกหนึ่งสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำสุดท้ายนับถอยหลังภารกิจ1 นาทีสุดท้ายโปรดเร่งมือเข้าหากภารกิจล้มเหลวเจ้าจะถูกลบเลือนจนสิ้นซากไม่ว่าในโลกแห่งนิยายหรือโลกแห่งความเป็นจริงก็จะไม่มีตัวตนของเจ้าอีกต่อไปข้ารู้แต่ว่าข้าทำไม่ได้จริงเซี่ซี่เป็นอะไรไปฝันร้ายหรือแล้วไม่มีอะไรความจริงเปิ่นหวางยามที่ได้อยู่ด้วยกันกับเจ้าทุกๆวันล้วนมีความสุขยิ่งนักข้าเสียนชวนชาตินี้ที่ได้ผ่านพบเจ้าก็ไร้ซึ่งความเสียดายแล้วท่านเหตุใดจู่ๆถึงกล่าวเรื่องนี้เรื่องราวต่างๆในอดีตไม่ต้องเอ่ยถึงอีกแล้วสี่นับจากนี้เป็นต้นไปก็คือสามีภรรยากันอย่างแท้จริงแล้วดังนั้นไม่ว่าจะเผชิญกับเรื่องใดจงบอกกล่าวแก่สามีเปิ่นหวังจะคอยบังลมฝนให้เจ้าเองชวนฉินชวนตัวเอกปกป้องผู้แต่งสวามีปกป้องชายาย่อมเป็นสิ่งที่เปิ่นหวังพึงกระทำอย่าร้องไห้เลยท่านรู้ได้อย่างไรเปิ่นหวังได้ยินเสียงในใจของเจ้าเปิ่นหวังรู้มาตั้งนานแล้วข้าขอโทษไม่ต้องขอโทษหรอกแม้ทุกสิ่งล้วนเป็นเพียงภาพลวงตาทว่าหัวใจที่ข้ารักเจ้าล้วนเป็นความจริงเพียงเท่านี้ก็พอแล้วไม่พอเลยสักนิดอย่าร้องไห้ยังจำความหมายของหยกพุกได้หรือไม่แม้นเป็นตายผาดสัตว์ท้ายสุดย่อมได้หวนคืนฉินชวน
ำเร็จขอแสดงความยินดีที่คุณรวบรวมชิ้นส่วนครบแล้วกำลังกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงช่วยเซ็นชื่อให้หน่อยนะครับขอบคุณครับคุณนักเขียนคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่สาวมีพี่ชายคนนึงให้ผมเอาสิ่งนี้มาให้พี่หนูน้อยพี่ชายคนนั้นอยู่ที่ไหนรีบบอกพี่มาเร็วชินชวนเปินหวางเคยกล่าวไว้ถือยกเป็นพยานร่วมเป็นร่วมตายย่อมมีวันหวนคืน